บสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ ยาแคปซูลขมิ้นชัน อุ้ยอัน บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อน ายกคะให้ลดให้หนูสักครึ่งถังก็ได้ค่ะ ก็ที่เรื่องไปทะเลอ่ะ ทำไมอะลูก หนูอยากไปอ่ะ ไปทะเลที่ไหนก็สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้หนูก็เห็นข่าวนี่ลูกน้ำมันก็ขึ้นเอาหนูรู้ไหมน้ำมันลิตรละจะ50 บาทแล้วอะแล้วเราไปไกลขนาดนั้นน่ะ มันใช้น้ำมันเยอะต้องเข้าใจแม่นะ เข้าใจไหมอะ ไม่เข้าใจอ่ะหนูอยากไปอ่ะ สวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากเด็ก7 ขวบนะครับน้องของขวัญจากปราจีนบุรีคุณผู้ชมครับเด็กเขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับเขารู้อย่างเดียวว่าเขาอยากจะไปเที่ยวทะเลนะฮะวัย7 ขวบเองเท่านั้นคุณผู้ชมครับแต่มันก็เป็นคลิปที่หลายต่อหลายคนก็บอกสะท้อนถึงสถานการณ์บางทีก็สะท้อนถึงอารมณ์ของผู้ใหญ่เหมือนกันนะฮะกับสถานการณ์น้ำมันปัจจุบันครับดีเซลก็ขึ้นไปลิตรละ50 บาทแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้คงมาถกกันเพิ่มเติมประเด็นเรื่องของการเป็นอยู่ชีวิตของเราหลังจากนี้เอาแหละเรื่องของน้ำมันราคามันขึ้นมันช็อกนี่คือช็อกแรกอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะซึ่งอาการช็อกเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีทันใดและเดี๋ยวสักพักมันจะค่อยๆชินไปแต่สิ่งที่มันจะไม่ชินคืออะไรรู้ไหมฮะราคาของที่มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและหลังจากนี้ไม่ใช่เรื่องของน้ำมันอย่างเดียวนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคนะเกษตรจับตาดูให้ดีนะครับปุ๋ยที่มันขาดนะฮะคุณผู้ชมครับจะทำให้สินค้าการเกษตรมันออกมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่สวยเหมือนแต่ก่อนผลิตผลจะออกมาไม่งามเหมือนแต่ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับมันอย่าไปตื่นตระหนกแต่เราจะทำอย่างไรเพื่อที่เราจะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนวันนี้ตามคำสัญญาพรรคประชาชนก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีการพูดกันในรายการถกไม่เถียงแล้วครับว่าเหมือนวิกฤตน้ำมันครั้งนี้เนี่ยเราอยากจะเห็นแอคชั่นนะของพรรคประชาชนมากกว่านี้ในฐานะฝ่ายค้านในฐานะเป็นผู้นำฝ่ายค้านวันนี้มาตามสัญญาครับเหมือนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่วันนี้เต็มหน่วยแน่นอนนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับไอ้โม่งตกลงตอนแรกบอกไม่มีไอ้โม่งตอนนี้มีไอ้โม่งแล้วนะครับกับอีก57 ล้านลิตรแค่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับต้องขยายผลต่อนะฮะว่าสุดท้ายสุดมันมีไอ้โม่งมากกว่า1มากกว่า2มากกว่า3มากกว่า4หรือเปล่ามากกว่า57 ล้านลิตรหรือเปล่าที่หายไปอันนี้จะต้องเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับและอีกประเด็นหนึ่งโพลครับบอกว่า 61% ของประชาชนบอกว่าไม่ไหวแล้วกับวิกฤตของแพงสงกรานต์ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะกร่อยแน่นอนครับมาต้อนรับแขกรับเชิญของผมครับท่านแรกครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนนะครับคุณสุภโชติชัยสัตย์ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณทินครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับแล้วก็อดีตสสของนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีครับคุณเทพครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะฮะเดี๋ยวอัปเดตราคาน้ำมันกันนิดนึงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อสถานการณ์ราคาน้ำมันในประเทศนะฮะกำลังเผชิญวิกฤตอย่างหนักเป็นผลกระทบคุณผู้ชมครับต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่เขามีสงครามกันที่ตะวันออกกลางคุณผู้ชมครับส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบในโลกพุ่งสูงขึ้นสูงสุดในประวัติการนับตั้งแต่วิกฤตการเงินปี 2008 เลยนะครับราคาน้ำมันในประเทศไทยวันเสาร์ที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมครับวันที่ 4 เมษายนฮะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีมติปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลอีกลิตรละ2 บาท 80 สตางค์ทำให้ราคาหน้าปั๊มมาตรฐานนี่นะทะลุไป50 บาทนะฮะ50 บาทกับอีก54 สตางค์คุณผู้ชมต่อลิตรส่วนดีเซลพรีเมียมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเห็นราคานี้นะคุณเทพไทยคุณสุภโชติลิตรละ70 บาทกับอีก44 สตางค์ครับบางจังหวัดนี่ก็ทะลุไป71 บาทนะสำหรับดีเซลพรีเมียมราคาก็มีผลตั้งแต่ตี 5ของวันที่5ก็คือเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาตอนแรกนายกบอกว่าสาเหตุที่น้ำมันขาดแคลนเพราะประชาชนนั้นกักตุนไม่มีไอ้โม่งแต่สุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่แล้วท่านนายกแถลงยืนยันว่าพบขบวนการกักตุนน้ำมันจริงโดยน้ำมันหายไประหว่างการขนส่งจากคลังภาคใต้ไปสุราษฎร์ธานีรวมทั้งหมดเนี่ยกลมๆนะครับ57 ล้านลิตรครับที่ท่านนายกนั่งแถลง10 กว่าคนเนี่ยนะประมาณ 10 คนนะฮะจากหน่วยงานต่างๆมานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับชัดเจนสุดท้ายนายกเขาบอกเขามีเหตุผลของเขานะที่เขาบอกว่าไม่มีไอ้โม่งก่อนหน้านี้นายกบอกว่าที่เงียบมาตลอดเพราะอะไรรู้ไหมฮะฟังจากปากท่านดีกว่านะฟังครับ
พร้อมที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่ค้ากำไรเกินควรกักตุนน้ำมัน ที่ผมเงียบมาตลอดนี่ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะทราบข้อมูลแล้วก็การกระทำผิดที่ไม่ให้ข่าวมันรั่วออกไป เราทราบถึงขนาดว่าเรือลำไหนไปลอยลำอยู่กลางทะเล ใช้เวลามากเกินควรที่จะเดินทางจากจุดรับน้ำมันไปยังจุดส่งน้ำมันได้ ก็แสดงว่าเป็นการถ่วงเวลาพร้อมที่จะดำเนิน เอาสรุปเข้าใจง่ายๆนะคุณสุประโชติคุณเทพไทยก็คือเหมือนกับบอกไม่อยากพูดเพราะไม่อยากจะให้ข่าวรั่ว แล้วเดี๋ยวจะไหวตัวทันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมวิเคราะห์ เงียบมาตลอดเพราะพูด อ่า เพราะพูดผิดไปแล้วไงคุณ เอาอย่าง ก็ นั้น พูดผิดไปแล้วเอ้าก็ตั้งแต่เริ่มแร ม ก องโลกในแง่ดี ผมมองได้ดีไม่ดีได้ไงนี่ผมต้องมองแง่ดีแล้วเพื่อนผมคุณอนุทินน่ะ เอาละฮะ ผมก็หวังดีกับเพื่อนอยู่แล้ว คือตอนแรกสุดเอาเนี่ยว่า ผมลำดับถอยหลังไปหน่อยนะ ครับ คุณพิพัฒน์เอาก่อนคุณพิพัฒน์จะพูดก็แล้วกัน ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลบอกว่าไม่ต้องตื่นตระหนกน้ำมันมีพอ104 วัน ครับ นะครับ แล้วก็คุณอนุทินก็จะตรึงราคาไว้ 15 วัน ไม่ให้ขึ้นราคา ครับ แต่ว่าคนเนี่ยประเมินอยู่แล้วว่าต้องขึ้นแน่ ถ้าพูดแบบนี้นะ หลัง 15 วันต้องขึ้นแน่ คนก็แห่ไปเติม อย่างน้อยก็ไปตุน พอไปตุนเสร็จนะครับ น้ำมันไม่มี พอน้ำมันไม่มีรัฐบาลก็บอกว่าน้ำมันมี ใช้ได้ถึง104 วัน คุณไม่ต้องตื่นตระหนก แต่ชาวบ้านมีความรู้สึกว่าอ้าวคุณบอกว่าน้ำมันมีพอ แต่ไปเติมน้ำมันไม่มี พอหลังจากครบ 15 วัน น้ำมันก็ขึ้นราคารัฐมนตรีกระทรวงการพลังงานก็บอกว่าจะขึ้น3 บาท 30 ถึง 33 ใช่ไหมคนก็เลยบอกว่าแล้วมันไปไหนน้ำมันมันไปไหน มันมีไอ้โม่งอมหรือเปล่า มันอยู่ที่ไอ้โม่งไหมมันมีไอ้โม่งไหมคุณพิพัฒน์ในฐานะผอ.สบก.ก็บอกว่า แกก็ยังสงสัยว่ามันมีไอ้โม่งไหมแกจะจับนะโรงกลั่นนะซัพพลายเชน อันนี้คุณเทพไทยกำลังเล่าย้อนไป เล่าไป ใช่ไหม ว่า เล่าย้อน ที่ โอ มา เค แล้วก็ว่าจะเอามาแก้ผ้า แก้ผ้า เข้าเครื่องกับเท็จ จำได้ ก็ทุกคนก็รอไง อ่า พอหลังจากนั้นคุณอนุทินประชุม อ่า กรรมการชุดใหญ่ขึ้นมา ครับ แล้วออกจากห้องประชุมตอนค่ำนักข่าวก็ไปถาม เอาคำถามจากคุณพิพัฒน์เนี่ยท่านนายกครับสรุปว่าไอ้โม่งคือใครรู้ไอ้โม่งให้ยังใคร นายกบอกไม่มีไอ้โม่งที่ไหน ชาวบ้านตื่นตระหนกแล้วก็ไปกักตุน แค่นั้นแหละครับกระแสมันก็ตีกลับว่าชาวบ้านที่ไหนจะไปกักตุนคนละกี่ลิตร น้ำมันไม่ใช่น้ำประปาไม่ใช่น้ำบ่อที่ไปใส่โอ่งได้ มันต้องมีที่กักตุน คนที่กักตุนได้มันต้องมีถังน้ำมัน มีคลังน้ำมันมีโรงกลั่น ครับ ใช่ไหมมีแท้งขนาดใหญ่ คราวนี้เนี่ยคุณอนุทินก็เงียบเลยโดนโต้กลับอย่างเงี้ยพอเงียบก็เนี่ยแหละที่ไม่พูดที่แกบอกว่าผมต้องการจะจับผิดใช่ไหมว่าเรือลำไหนลอยลำไหนไม่หรอก แกพลาดไปเพราะอะไรเพราะแกไปฟังข้าราชการแกไปฟังเจ้าข้าราชการประจ เอาอย่างนี้คุณเทพไทยบอกว่าโดนต้ม ำโดนต้มนี่ อันนี้เป็นคนที่สองนะพูดอย่างนี้ในรายการผมเนี่ยบอกว่าท่านนายกโดนต้มนะ โดนวางยาเอาอย่าไม่เอาผมเปลี่ยน โอเค ไป โดนวางยา โดนวางยาไม่ได้โดนต้มเหรอ อ้าว โดนวางยาข้อมูลนะ อย่างนี้คุณสุภโชคมองตรงกันไหมว่านายกโดนวางยาไหมในประเด็นนี้ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งผมมองย้อนกลับเนาะถ้านายกเนี่ยรู้ข้อมูลอยู่แล้วว่าไอ้ขบวนการเอาน้ำมันของประชาชนไปขาย หรือว่ามีการกักตุนน้ำมันเนี่ยนายกรู้แต่ว่านิ่งเฉย รอให้พฤติกรรมการทำความผิดเกิดขึ้นจริงเนี่ยผมคิดว่าผมถามกลับไปเลยครับว่ามันควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ในเมื่อนายกและรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นทำไมรัฐบาลถึงไม่ออกมาตรการป้องกัน ครับ ใช่ไหมครับ ถ้าป้องกันเนี่ยน้ำมันอาจจะไม่หาย อาจจะไม่มีใครกักตุนก็ได้ แต่นี่รัฐบาลรอให้มีผู้กระทำความผิด แล้วค่อยมานั่งไล่จับคนผิด ผมถามนิดนึงว่าเราจะจับคนผิดได้ครบทุกคนหรือเปล่า ไอ้57 ล้านลิตรเนี่ยแค่รายเดียวนะครับ ที่มีการหายไปจากระบบ อาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะทะลุหลักร้อยล้านลิตร แสดงว่าคุณสุภโชคคิดว่าต้องมีมากกว่านี้แน่นอน มีมากกว่านี้แน่นอน นี่คือจับได้แค่ทางทะเลนะครับ 157 ล้านลิตรคือออกมาจากคลังน้ำมัน แต่ไปไม่ถึงที่สุราษฎร์หายไประหว่างทาง 57 ล้านลิตร แต่มันยังมีด่านทางบกใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นไปทางลาว ไปทางกัมพูชา ไปทางพม่า มีทุกด่านเลยครับ แต่เรายังไม่เห็นข้อมูลตรงนั้น อาจจะเห็นแค่รายเล็กรายน้อยที่เจอจับที่พม่า 40,000 ลิตรใช่ไหมครับ จับที่ลาวเห็นรถไปต่อขบวนเรียงกันเนี่ย หรือแม้กระทั่งน้ำมันที่เราบอกว่าส่งออกไปที่ต่างประเทศ แต่เราชี้สำแดงว่าเป็นน้ำมันประเภทอื่น นายกเคยไปตรวจเรื่องนี้แล้วหรือยัง ความจริงมันอาจจะมีมากกว่า 57 ล้านลิตร อีกเท่าตัวก็เป็นได้ครับ โอ้ท่านหมายความว่าถ้าสมมุติเกิดนายกโดนวางยาจริงๆแล้วกันเห็นใจท่านเนาะแสดงว่าของข้างล่างนี่คือยังไงฮะ
ไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะแต่ถ้าสมมุติเกิดโดนวางยาจริงแสดงว่ามันมีผลประโยชน์ข้างในที่เขา เป็นไปได้ครับ ดูแลกันอย่างนี้เหรอ เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ เป็นหนึ่งฉากทัศน์ที่เกิดขึ้นได้ แต่นายกมีอำนาจทั้งหมดนะครับในการเข้าถึงข้อมูล โอเค ถ้าอย่างนี้ในมุมของคุณสุภโชติต้องทำยังไง ถ้าในกรณีเรื่องของน้ำมันหายเรื่องของระบบที่มันตรวจสอบแล้วมันไปเจอว่ามันมีน้ำมันหายไปจริงๆในระบบนะนายกคนใช้อำนาจยังไงทางออกเลยอย่างนี้ อย่างแรกเลยครับ ตอนนี้นายกมีอำนาจคือตัวพรกแก้ไขภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงปี 2516 นะครับที่ค่อนข้างจะให้อำนาจของนายกเยอะในการเรียกข้อมูลในการกำหนดราคา ถ้าจะป้องกันเรื่องของน้ำมันอุดรอยรั่วที่ออกจากระบบเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราต้องเห็นข้อมูลนะครับนายกมีการประกาศเรื่องนี้แล้ว แต่ข้อมูลวันแรกที่เราเห็นเนี่ยคือวันที่ 23 มีนาคมนะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนา 20 วันก่อนหน้าเราไม่มีทางเห็นข้อมูลเลยครับถ้านายกประกาศว่าให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการค้าขายน้ำมันเนี่ยส่งข้อมูลมาที่รัฐบาลแบบละเอียดทั้งหมดใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่55 คนผู้ค้าน้ำมันรายย่อยอีก200 กว่าคนรถขนส่งน้ำมันเรือขนส่งน้ำมันอีก 2,000 กว่าคนเนี่ยนายกต้องเห็นข้อมูลพวกนี้นะครับแล้วเห็นอย่างเดียวไม่พอเปิดเผยเลยครับเปิดเผยให้สังคมเห็นทำเป็นแดชบอร์ดออนไลน์คลิกเข้าไปได้เลยครับว่าปั๊มน้ำมันนี้จะมีน้ำมันเข้ามาเมื่อไหร่มาจากคลังไหนขนส่งโดยใครอันนี้ครับมันจะทำให้ป้องกันการเอาน้ำมันแอบออกไปขายแสดงว่าคุณสุภโชติบอกว่าถ้าเกิดเอาข้อมูลดิบพวก raw data พวกนั้นมาปุ๊บจะเห็นทันทีเลยว่าใครทำอะไรยังไงบ้างเห็นทันทีเลยครับคำถามคือนายกจะกล้าไหมทำไมจะไม่กล้าเอาไม่กล้าแล้วเป็นนายกทำไมไม่รู้คุณสุภโชติแนะนำบอกผมรู้ไม่กล้าล่ะเอาอย่างนี้ว่าอันดับง่ายๆนะผมว่าเอามานายกอาจจะมองไม่รู้เรื่องอาจจะมองไม่ออกก็ได้ไม่มีคนสรุปนะถามคุณพิพัฒน์ในตลอดชีวิตของแกนะค้าน้ำมันมาแกเพิ่งเลิกมาค้าตอน20 ปีที่แกบอกนะ22 23 ปีแต่ว่าแกรู้แกมีความรู้ตลอดชีวิตของแกฐานะแกมั่นคงเพราะการค้าน้ำมันเพราะแกรู้แล้วก็คุณพิพัฒน์ก็บอกแล้วว่าต้องมีไอ้โม่งคุณพิพัฒน์รู้ผมว่าคุณพิพัฒน์รู้ว่ามีไอ้โม่งแต่ว่าพอนายกมาพูดหักคอแกแบบนี้นะว่าไม่มีปั๊บแกต้องนั่งตาปริบๆเดี๋ยวแกจะไปเถียงนายกได้ยังไงอะแกนายกก็ไปเชื่อใครล่ะก็ไปเชื่อข้าราชการในกระทรวงพลังงานนั่นไงไอ้กระทรวงพลังงานนี่แหละเขาเรียกว่ากระทรวงมาเฟียผมไม่เคยเป็นรัฐมนตรีที่นั่นนะใช้คำนี้เลยคุณพูดงี้เดี๋ยวเขาก็มาฟ้องคุณหมิ่นฟ้องอะไรผมกระทรวงมาเฟียมีอำนาจสูงสุดและพวกนี้นะให้ข้อมูลแล้วคุณไปดูนะอธิบดีแต่ละคนนะไปเป็นประธานบอร์ดพวกโรงกลั่นประธานบอร์ดเรื่องบริษัทพลังงานทั้งสิ้นนะผมไปดูเลยไปเช็คได้เลยกระทรวงปลัดกระทรวงพาณิชย์ด้วยก็ไปเป็นประธานบอร์ดแล้วคุณว่าไม่มีผลประโยชน์ซับซ้อนหรือว่าอะไรผมถามคุณนี่เพราะฉะนั้นแบบฟังข้อมูลจากนี้แหละเลยทำให้นายกเนี่ยเชื่อพอนายกเชื่อมาปล่อยไก่ปั๊บแบบนี้ปั๊บเลยเนี่ยก็จะทำยังไงล่ะคะนี้พอมารู้ว่ามีการจับจริงพอรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจโทรุตพลไปจับมีข้อมูลมาปั๊บก็มาดูมาบูรณาการโอ้ยต้องแถลงแล้วเว้ยพอแถลงเสร็จก็แถลงพอแถลงเสร็จวันไปเดินตรวจไปโลตัสใช่ไหมพอนักข่าวถามแกก็แก้เกี้ยวไงโอเคก็ที่ภาพเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละปะโถอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้านะท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เดินทางไปที่ DSI เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าคดีกักตุนน้ำมันนะโดยท่านรัฐมนตรียุติธรรมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าจากข้อมูลเดิมที่พบว่าน้ำมันหายไประหว่างการขนส่งทางเรือจำนวน57 ล้านลิตรรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าตัวเลขจริงอาจจะมีมากกว่านั้นนะคุณสุประโชติคุณเทพไทยอาจจะมีมากกว่านั้นอีกนะฮะไม่ใช่แค่57 ล้านลิตรนะอาจจะสูงถึง59 ล้านลิตรนะครับไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีครับที่เขารวบรวมครับเดี๋ยวตัวเรื่องของตัวเลขนะครับความชัดเจนเนี่ยผมว่าให้ทางเจ้าที่เขาวิเคราะห์แล้วเอามารวบรวมกันอีกครั้งหนึ่งเพราะตัวเลขเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอย่างที่แถลงข่าวไปเนี่ยก็คือข้อมูลณวันนั้นนะครับณวันที่3ที่เราพูดไปเนี่ยส่วนความชัดเจนเนี่ยให้ดูตัวเลขที่ชัดเจนก่อนดีกว่าครับผมก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เขารวบรวมนิดหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าไม่เกินวัน2 วันเนี่ยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เอกสารนะครับแต่ผมก็บอกว่าให้นโยบายไปว่าขอให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนเราอย่าไปเร่งรีบจนมันเกิดความเสียหายนะครับคือ1เราพบการกระทำผิดแน่นอนมีน้ำมันหายไปแน่นอนแล้วนะครับส่วนจะเป็น57 ล้านลิตร58 59เนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งเราไปยืนยันขนาดนั้นเลยนะครับเราก็รู้ว่ามีน้ำมันหายกันแน่นอนแล้วหลักประมาณเท่าที่ได้ชี้แจงในวันแถลงข่าวไปแล้วครับทราบปลายทางหรือยังครับที่หายไปตัวนี้ยัง
อยู่ในระหว่างการสืบสวนอยู่นะครับว่าปลายทางเนี่ยก็ว่าหายไปที่ไหนยังไง แต่ปลายทางเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วนะในเคสของสุราษฎร์นะฮะปลายทางก็คือมันหายไประหว่างทะเลนะครับในส่วนเนี้ยเราก็ต้องใช้ข้อมูลของสอนชนเนี่ยมาประกอบครับเดี๋ยว คุณผู้ชมครับ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลให้ชัดเจนก่อนเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับสำหรับกรณีบริษัทเอกชนออกมาชี้แจงปฏิเสธว่าไม่ได้กักตุนน้ำมัน และทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะฮะซึ่งท่านรัฐมนตรีบอกว่าก็พนักงานสอบสวน พร้อมฟังคำชี้แจงแหละเชื่อไม่เชื่อมันก็ดูที่พยานหลักฐานคุณผู้ชมครับพิจารณากับพยานหลักฐานต่างๆ และข้อกฎหมายด้วย ซึ่งขณะนี้ DSI สามารถเข้าไปเรียกสอบปากคำได้เลยนะฮะเนื่องจากท่านรัฐมนตรีบอกว่าเป็นคดีสืบสวนแล้ว อันนี้คือกรณีของน้ำมันที่สุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมครับจะเป็น57ล้านลิตร58 59เดี๋ยวรอความชัดเจนแต่ที่แน่ๆประเด็นนี้เราตามไม่ปล่อยแน่นอนเพราะมันต้องหาให้ได้ว่าตกลงมันไปไหนกันแน่นะครับว่ามันหายไปจริง ๆ หรือเปล่า ไม่เดี๋ยวผมจะบอกไอ้รัฐมนตรีอันนี้หน่อยได้ไหม บอกว่าอะไรฮะ คือผมเห็นแต่ละคนที่มาสัมภาษณ์สเปซสปามาก จับต้นชนปลายยังไม่ถูกเลย คือเอาไว้ชัดเลยว่าใครเป็นเจ้าภาพในการดำเนินคดี เมื่อวานให้พาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ไปแจ้งความที่สพสุราษฎร์อ้าว แต่ตอนนี้บอก DSI อันนี้ก็มา DSI ผมว่าเอาไว้ชัด คุณจะให้กองปราบหรือ DSI โอ ห เค รือตำรวจเศรษฐกิจ หรือว่าไอ้ตำรวจในพื้นที่ คุณเอาไว้ชัด โอเค ไม่อย่างนี้มันสับสนไง คุณบอกมีโอกาสคุณเรียนเชิญท่านมา เราอยากจะให้โอกาสท่านได้อธิบายได้ถาม แต่ควรอินมาไหมควรอินมาไหมมันจะได้คุยกันหน่อยดิไม่เหรอ วันนี้ต้องถวายสัตว์ อ๋อถวายถวายสัตว์ปฏิญาณ ได้ นะครับในช่วงค่ำนี้นะฮะแล้วก็หลังจากถวายสัตว์เสร็จปุ๊บจะมีประชุมครม.นัดพิเศษเลยนะเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องค่าการกลั่นนี้ด้วยนะฮะก็คือเรื่องของพลังงานตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมโดยอาศัยข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา162ซึ่งดร.เอกนิติธรรมภาสเป็นเจ้าภาพในคณะกรรมการคตร.นี่นะฮะคุณผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีบอกอะไรรู้ไหมฮะค่าการกลั่นที่บอกว่าอะไรนะลิตรละ17 บาทถึง14 บาท 17 บาทเขาบอกว่าเป็นตัวเลขทิปไม่สะท้อนความเป็นจริงในภาวะสงครามเอ้าแล้วตกลงมันค่าการกลั่นมันเท่าไหร่กันแน่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับและเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์มานั่งรายการมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันต่อด้วยนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ นายกก็หน่อยสิน้ำมันอย่าแพงน้ำมันแพงนี่ไปไหนไม่ได้เนี่ยทุกวันนี้ไม่กล้าไปไหนนะอยู่แต่ในบ้านสินค้าแพงหมดนะนายกช่วยหน่อยนะอย่าให้ประชาชนตายแน่ๆ ท่านครับไอ้คนละครึ่งจะเริ่มได้เมื่อไหร่ต้องหลังวันที่10นะครับหลังวันที่10ใช้เหมือนเดิมเลยป่ะหรือว่าต้องลั่นครับมากกว่าเดิม กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่โลตัสบางกะปินะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาท่านนายกก็ลงพื้นที่ไปนะครับก็มีชาวบ้านเข้ามาถามมาพูดคุยด้วยนะครับแล้วก็มีคำถามจริงๆมีถามด้วยนะว่าตกลงรวยไม่ไหวนี่ใครรวยกันแน่นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนความเป็นจริงณตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับและทางรายการขอต้อนรับนักวิชาการอิสระเพิ่มเติมอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์ศิโรจน์ ค้ำไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะที่มาพูดคุยกัน ครั นะ บผม ก่อนที่จะมาขยายความเพิ่มเติมผมขออันนี้อธิบายสิ่งที่ดร.เอกนิติธรรมประภาสท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการศึกษาต้นทุนราคาน้ำมันหรือคตร.ให้สัมภาษณ์รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับกับคุณอมรรัตน์นะที่ช่อง 9นะคุณผู้ชมครับอย่างนี้สรุปฟังง่ายๆครับดร.เอกนิตินะท่านได้พูดบอกว่าค่าการกลั่นน้ำมันที่14 บาทถึง17 บาทเนี่ยเป็นตัวเลขทิปครับที่ไม่สะท้อนความเป็นจริงในภาวะสงครามซึ่งจากการตรวจสอบบัญชีต้นทุนจริงของโรงกลั่นทั้ง6แห่งตลอด3วันที่ผ่านมาพบว่าโรงกลั่นมีผลประโยชน์ส่วนเกินครับเป็นผลประโยชน์ส่วนเกินที่เกิดขึ้นจริงนะครับในช่วงวิกฤตนี้โดยครม.นัดพิเศษนี่คือจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการถวายสัตย์ปฏิญาณในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีการพิจารณาใช้พรก.กำหนดค่าการกลั่นใหม่ให้เป็นธรรมขึ้นโดยมอบหมายให้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.มีอำนาจกำหนดค่าการกลั่นลงไปเลย
โดยพิจารณาจากต้นทุนที่แท้จริงบวกกับมาตรฐานกำไรย้อนหลังของโรงกลั่นด้วย ซึ่งประเด็นนี้ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คุณพิพัฒน์อ้างว่าถ้าไปบังคับโรงกลั่นให้เฉือนกำไรมาช่วยชาวบ้านเนี่ยคุณพิพัฒน์พูดเองนะครับผมไม่ได้พูดอยู่ในรายการของพี่สรยุทธ์บอกว่าถ้าอย่างนี้ต้องเปลี่ยนระบอบการปกครองไปเลยจำได้เป็นประเด็นที่ฮือฮามากๆนะครับคุณพีรพันธ์กับคุณกรณ์คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคกับคุณกรณ์จติกาวนิชย้ำชัดเจนบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะรัฐบาลเนี่ยและโรงกลั่นต้องยอมเดือดร้อนพร้อมๆไปกับประชาชนด้วยก็คือเฉลี่ยทุกข์กันด้วยนี่ไม่ใช่ประชาชนทุกข์อยู่คนเดียวไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนรับภาระแต่ฝ่ายเดียวคุณพิพัฒน์ก็สวนกลับมาบอกว่าโรงกลั่นไม่ใช่รัฐบาลโรงกลั่นมีสิทธิ์ของเขา จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ทุกอย่างมีขั้นมีตอนไม่ใช่นึกจะทำก็ทำได้ท่านพิพัฒน์พูดถูกถ้าตามหลักการถูกต้องไหมเขาเป็นเอกชนเขาไม่ใช่รัฐบาลจะไปสั่งเขาก็ไม่ได้เราฟังเสียงช่วงนี้นิดนึงครับเพื่อที่จะเตือนความจำคุณผู้ชมกันหน่อยฟังครับการมีพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลยังมีเงินใช้เท่าเดิมนะครับแล้วก็ผลักภาระไปใส่กองทุนน้ำมันก็หมายถึงผลักภาระไปให้ประชาชนนะครับเป็นผู้ต้องชดใช้คืนในอนาคตผมมองว่ามันเป็นวิธีคิดที่มันไม่แฟร์กับประชาชนนะครับคือคุณสรยุทธ์พูดง่ายๆนะคือวันนี้ประชาชนเดือดร้อนประชาชนกำลังเดือดร้อนใช่ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลและโรงกลั่นต้องยอมเดือดร้อนไปกับประชาชนง่ายๆแค่นี้แหละครับแต่ถ้าคุณจะบอกว่าขณะนี้แม้ประชาชนจะเดือดร้อนแต่ผมรัฐบาลและโรงกลั่นผมขอไม่เดือดร้อนไปกับคุณด้วยอันนี้ประชาชนรับไม่ได้เท่านั้นเองครับขอโทษนะครับโรงกลั่นไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ผมแยกเป็น2 ส่วนนะครับว่าโรงกลั่นไม่ใช่รัฐบาลเพราะถ้าพูดเหมาอย่างนี้ก็กลายเป็นว่ารัฐบาลเอาเปรียบประชาชนมันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นการพูดมันต้องชัดโรงกลั่นเขามีสิทธิในการจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ไม่ให้เราก็เอาภาษีเรียบร้อยมาอัดก็คือเรื่องปกติแต่มันเป็นขบวนการที่ต้องทำไปทีละขั้นตอนไม่ใช่เรานึกจะอันนั้นผมคิดว่ามันต้องเปลี่ยนระบอบการปกครองอะครับไม่ทุกสิ่งทุกอย่างยึดเขาท่านพูดเกินเลยไปนะครับสรุปแล้วตอนนี้ทำได้เหรอฮะพอคุณเอกนิติมาทำอาจารย์ศิโรจน์คือผมว่ามันทำได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาบ้านเราอาจจะมีปัญหาว่าบางคนนึกว่าตัวเองเป็นรองนายกของฝ่ายโรงกลั่นมากกว่าเป็นรองนายกของประเทศไทยโอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอผมไม่ได้ว่าใครนี่ครับแต่ผมคิดว่าณเวลานี้ประชาชนรู้สึกจริงๆว่าในสังคมนะครับแม้กระทั่งในหมู่นักการเมืองเองเนี่ยมันมีคนอยู่2กลุ่มที่1คือกลุ่มที่คิดว่าเมื่อสังคมมีปัญหานะครับเรื่องราคาน้ำมันประชาชนมีปัญหาแล้วรัฐบาลก็มีปัญหาด้วยเนี่ยโรงกลั่นได้ส่วนต่างกำไรมหาศาลนี่คือข้อเท็จจริงวิธีคิดมันมีอยู่แค่2แบบที่1คือโรงกลั่นได้กำไรอย่างที่ไม่ควรได้ก็ปล่อยเขาไปแล้วก็แบบที่2คือเมื่อโรงกลั่นได้กำไรแบบที่ไม่ควรได้นะครับต้องหาทางจัดการเพราะกำไรที่ไม่ควรได้มันมาจากความเดือดร้อนของประชาชนและมาจากความเดือดร้อนของประเทศชาตินั้นวิธีคิดแบบแรกนะครับก็คิดว่าเฮ้ยอะไรก็ตามที่โรงกลั่นได้กำไรมันเรื่องของเขานับวิธีคิดแบบที่2ก็คือถ้าโรงกลั่นได้กำไรมากผิดปกติต้องหาทางบริหารจัดการถ้าคุณเป็นรองนายกของประเทศไทยคุณก็ต้องคิดแบบหลังก็คือว่าโรงกลั่นได้กำไรผิดปกติต้องหาทางบริหารจัดการก็ใช้ภาษีลาภลอยอย่างนี้ถูกแต่ถ้าคุณคิดแบบรองนายกของโรงกลั่นคุณก็อย่าเป็นรองนายกของประเทศคุณไปเป็นนายกสมาคมโรงกลั่นไปใช่ไหมครับทีนี้ผมว่าประเด็นตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าคุณพิพัฒน์นะครับไม่เข้าใจกฎหมายและอำนาจที่ตัวเองมีและเมื่อคุณพิพัฒน์ออกไปนะครับคุณเอกนิติเข้าใจว่ากลไกกฎหมายที่สำคัญนะครับแล้วจริงๆผมก็เคยเรียกร้องในรายการนี้ว่าการใช้พรก.ซึ่งหลายคนก็เรียกร้องด้วยว่าพรก.เนี่ยให้อำนาจรัฐบาลในการดูเรื่องค่าการกลั่นได้เนี่ยนะครับมันเป็นอำนาจรัฐที่ทำได้มันไม่ใช่การไปแทรกใส่เอกชนแล้วมันไม่ใช่การเข้าไปทำลายระบบการปกครองนี่คือกฎหมายที่มันมีอยู่ในระบบการปกครองของบ้านเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเคสนี้เราเห็นแล้วว่าเราอาจจะโชคร้ายนะครับรองนายกแยกไม่ออกว่าควรจะเป็นรองนายกของประเทศหรือรองนายกของโรงกลั่นและยิ่งไปกว่านั้นรองนายกไม่รู้ว่าตัวเองมีอำนาจตามกฎหมายและอำนาจรัฐของประเทศไทยทำได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนระบบการปกครองเขาอาจจะมองคนละมุมก็เราไม่ใช่ผมว่าสองคนนี้นะคือทั้งนายกเอารัฐบาลนี้ก็แล้วกันมีปัญหาเรื่องวิธีคิดเรื่องนี้ถ้าคุณดูท่าทีของคุณพิพัฒน์คือแกก็เหมือนกับว่าแกเป็นตัวแทนของโรงกลั่นมานั่งพูดอ่ะแกบอกไม่ได้ใช่ไหมเพราะรัฐบาลโรงกลั่นไม่ใช่ของรัฐบาลแล้วคราวนี้คุณกลับอันนี้นี่คุณพิพัฒน์นะแล้วนี่คุณกลับไปดูนายกพูดเมื่อวานนะบอกว่าเฮ้ยไปบีบโรงกลั่นมากไม่ได้เดี๋ยวถ้าหากว่าเขาหยุดแล้วจะเป็นปัญหาคือแกปกป้องโรงกลั่นแกเอาความรู้สึกของโรงกลั่นมาอยู่ในตัวแกนายกอ่ะแกไม่พูดก็ได้เรื่องนี้แกชี้โชงให้ขี้โปรงให้กระรอกทำไมอ่ะแกบอกว่าถ้าเราไปบีบโรงกลั่นมากๆนะแล้วถ้าโรงกลั่นหยุดแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาใหญ่อีก
ถ้าแกไม่พูดก็ได้นะแกเป็นนายกเนี่ยแกไม่เห็นจำเป็นต้องปกป้องผลประโยชน์ของโรงกลั่นแกก็ทุบโรงกลั่นไปก็บอกคุณโรงกลั่นค้ากันไม่เกินควรผมเอาพรกนี่แหละกระทืบคุณผมเอาเพราะในสถานการณ์พิเศษแบบนี้เนี่ยผมก็จำเป็นเอากฎหมายแล้วมาเล่นงานคุณแล้วคุณก็ค้ากำไรเยอะแล้วกำไรที่ไม่ควรได้ตั้งเยอะแยะชาวบ้านเขาเดือดร้อนคุณก็ต้องมาซัพพอร์ตชาวบ้านด้วยดิไอ้ที่คุณบอกว่าดูค่ากลั่นทิพย์ค่ากลั่นทิพย์นั่นแต่ขึ้นราคาขึ้นจริงนะคุณมันได้ขึ้นทิพย์นะเนี่ยนั่นน่ะสิ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนุทินกับคุณพิพัฒน์เนี่ยผมว่าวิธีคิดแกมีปัญหาในเรื่องความคิด คุณสุภโชติมีปัญหาอย่างที่คุณเทพไทยพูดไหม ผมเห็นด้วยกับทั้งสองท่านครับคำถามที่เราต้องถามดัง ๆ เลยคือ สถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเจอที่ประเทศกำลังเจออยู่เนี่ยปกติหรือเปล่าใช่ไหมครับเราได้ยินรัฐบาลออกมาบอกว่า ที่ลงกลั่นได้กำไรเยอะเกิน เพราะมันเป็นไปตามกลไกตลาดเสรีใช่ไหมครับเราจะได้ยินคำนี้กันบ่อย แต่คำว่ากลไกตลาดเสรีเนี่ยตลาดเสรีหมายความว่าทุกคนแข่งขันกันที่ประสิทธิภาพ แข่งขันกันที่ผลิตของถูกและมีประสิทธิภาพออกมาให้ประชาชนใช่ไหมครับแต่ภาวะสงครามทำให้ลงกลั่นได้เงินเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดโดยที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นักนะครับอันนี้คือเราต้องตีโจทย์เรื่องนี้ให้ชัดพรรคประชาชนก็เสนอมาตลอดครับว่าเราต้องมีการพูดถึงภาษีลาภลอย มีการเก็บภาษีลาภลอยจากโรงกลั่นที่ได้กำไรจากภาวะตรงนี้ เราไปดูเปรียบเทียบเปรียบเทียบตัวอย่างจากต่างประเทศได้อย่างชัดเจนครับว่าอังกฤษอย่างนี้อังกฤษใช่ไหมครับสเปนหรือแม้กระทั่งสภา EU เขาก็บอกมาเลยว่าสมัยเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยให้ทุกประเทศที่เป็นสมาชิกลองบังคับใช้ภาษีลาภลอยดู ก็มี 17-18 ประเทศบังคับใช้นะครับจากทั้งหมด 30 กว่าประเทศเนี่ยแล้วก็ได้รับผลดีครับมีเงินแค่ปีเดียวเนี่ยกลับมาช่วยพี่น้องประชาชนอยู่ 250,000 ล้านบาทนะครับอันนี้คือภาพที่เราอยากเห็นครับว่าเราไม่ควรให้ใครมาได้ประโยชน์พิเศษในภาวะที่ทุกคนเนี่ยกำลังเผชิญภาวะวิกฤตอยู่ครับแสดงว่าท่านเอกนิตินี่คือมาถูกทางแล้วใช่ไหมแบบนี้ที่ท่านบอกว่าจะเข้ามาร่วม ถือว่า นี่คือความหวังเลยใช่ไหมตอนเนี้ย ถือว่ามาถูกทางอย่างน้อยประเทศไทยต้องมีกลไกไม่ว่าจะเป็นภาษีลาภลอยหรือว่าเป็นกลไกที่ท่านเอกนิติจะมาเฉลยพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงเนาะในการที่จะเอาเงินจากกำไรพิเศษลงกลั่นพวกนี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับอาจารย์ศิโรจน์ท่านเอกนิติน่าจะเป็นความหวังหรือเปล่าณตอนนี้นะครับแต่ในเวลาเดียวกันโพลที่ทำออกมา3รัฐมนตรีนะท่านสุปจีท่านศรีศักดิ์ท่านเอกนิติทำไมโพลสะท้อนออกมาอีกฝั่งหนึ่งแหละรู้สึกเหมือนไม่มีความมั่นใจกับทั้ง3ท่านเลยนะฮะเอกนิติต่ำสุดเลยต่ำสุดนี่นะฮะคราวนี้มันสะท้อนความรู้สึกจริงแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่ท่านเอกนิติจะทำกับคตร.ชุดใหม่หลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วเดี๋ยวก็แถลงนโยบายปุ๊บน่าจะอาทิตย์หน้าใช่ไหมฮะแล้วก็รัฐบาลทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วนั่นหมายความว่าเราจะเห็นทิศทางของประเทศไทยชัดขึ้นและดีขึ้นใช่หรือไม่เดี๋ยวผมขออนุญาตพักผมต้องพักสักครู่นิดเดียวอีกสั้นๆนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังทั้ง3ท่านเพิ่มเติมนะครับรวมถึงราคาสินค้าที่มันเพเรดขึ้นราคาเรื่อยๆพวกเราจะรอดกันไหมพักสักครู่ครับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณเทพไทยนะครับอาจารย์ศิโรจน์นะฮะและคุณสุภโชตินะครับอย่างนี้ท่านเอกนิติธรรมประภาสนะฮะก็ชัดเจนว่าจะเข้ามาทำอะไรยังไงบ้างแต่ถึงแม้อาจจะยังไม่มีรายละเอียดทั้งหมดทั้งแผงนะฮะแต่อย่างน้อยท่านก็ออกมาพูดว่ามันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างก็คงต้องมาปรับโครงสร้างต้องมาดูกันเนื้อในแต่โพลที่ออกมาอาจารย์ศิโรจน์ครับแล้วก็รู้สึกท่านเอกนิติต่ำสุดเลยนะประชาชนเรามีแม่โพลนี้ขึ้นมาดูกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งอันนี้มันสะท้อนถึงอารมณ์ของประชาชนที่มีการไปทำโพลกันมาแล้วก็ไปถามว่าเฮ้ยตกลงคุณรู้สึกยังไงรัฐมนตรีมืออาชีพเอาอยู่หรือไม่มี3ท่านนะฮะก็มีท่านศรีศักดิ์พงษ์เกตแก้วนะครับไม่มั่นใจเลยอยู่ที่ 30% เนี่ย 30.23% ไม่มั่นใจนะนี่คือความถามว่าความมั่นใจของประชาชนต่อรัฐมนตรีคนนอก3ท่านในการนำพาประเทศผ่านวิกฤตพลังงานและเศรษฐกิจนะฮะรวมๆกันนะครับไม่มั่นใจไม่มั่นใจเลยไม่มั่นใจเลยไม่ค่อยมั่นใจรวมแล้วเนี่ยของ 59.77 นะฮะนี่คือท่านแรกต่อฮะมีท่านสุปจีท่านสุปจีรวมๆกันแล้วนี่ก็ประมาณรวมกันแล้ว 62.59% ก็คือไม่มั่นใจอ่ะในฝั่งของไม่มั่นใจเนี่ยนะฮะ
ส่วนท่านเอกนิติ 21.22 77 ที่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ เอาแบบไม่มั่นใจ 77.48 คุณเทพไทยคิดว่าประชาชนทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้กับ3 ซุปเปอร์สตาร์ของ รัฐบาล ก็ประชาชนก็ผิดหวังไงเขาก็หวังตั้งความหวังว่าคนเหล่านี้เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ขายพวกตุ๊กตา3 แม่ครัวนี้อยู่ตั้งตอนหาเสียงไง แต่ให้ความเป็นธรรมกับท่านเอกนิติก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มาดูเรื่องนี้นะ ใช่ใช่ คนที่ดูคือท่านพิพัฒน์นะ ใช่แต่ผมว่า ก็นายกไงก็นายกผิดเองไงก็ผมก็บอกแล้วว่านายกเนี่ยควรจะตั้งคุณเอกนิติมาตั้งนานแล้ว คุณไม่ควรจะไปตั้งคุณพิพัฒน์เพราะคุณพิพัฒน์มันคนสังคมมันคลางแคลงใจเรื่องผลประโยชน์ซับซ้อนคุณตั้งคุณเอกนิติเนี่ยนะมันตรงที่สุดจริงๆอ่ะเพราะคุณเอกนิติเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแล้วก็ดูแลกรมสรรสามิตถ้าคุณจะลดภาษีสรรสามิตน้ำมันคุณก็ลดได้คุณดูแลเรื่องโรงกลั่นเนี่ยคุณเป็นถือหุ้นใหญ่ของโรงกลั่นใช่ไหมล่ะปตทคุณก็ถือหุ้นใหญ่เพราะฉะนั้นคุณก็ทำอะไรได้หมดแล้วทำไมคุณไปตั้งคุณพิพัฒน์ทำไมมันติดอยู่ตรงนี้ ติดตรงนี้มันผิดตั้งแต่ต้นแล้วติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็เลยผิดยาวไปเลยคุณ อาจารย์ศิโรจน์คิดไง ผมว่าคล้ายๆกันนะครับคือโพลในคะแนนต่ำเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินเนี่ยไปโม้เหมือนกับ3 คนนี้เป็นเทวดา มีทั้งสุปจีมีทั้งเอกนิติแล้วก็มีทั้งศรีศักดิ์แล้วคนก็ไปคิดว่าคนเหล่านี้จะทำให้เศรษฐกิจไทยโตเศรษฐกิจไทยฟื้นควบคุมราคาสินค้าได้เพราะฉะนั้นผลงานมันไม่เป็นอย่างที่โม้คือมันไม่มาตามปกโม้เอาไว้ครับเพราะมันไม่มาตามปกโม้เอาไว้ความนิยมของคนก็หดนะครับแต่ว่าผมคิดว่าวันนี้ตอนนี้คุณเอกนิติได้โอกาสทองในการพิสูจน์ฝีมือแล้วเพราะว่าคุณพิพัฒน์นะครับถ้าให้ผมประเมินก็ถือว่าเป็นรองนายกที่ล้มเหลวแล้วต้องกลับไปถามคำถามที่พี่เทพไทยถามด้วยนะครับว่าคุณอนุทินไม่รู้เหรอว่าเอาคุณพิพัฒน์มาเนี่ยมันคือจุดอ่อนผมคิดว่าคุณอนุทินรู้ แต่ คำถามคือทำไมตั้งมา นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า conflict of interest มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ต้องเอาคุณพิพัฒน์เข้ามาหรือเปล่าแล้วคนที่คิดลบบางคนก็บอกอย่างนี้ครับว่าเวลาเราบอกคุณพิพัฒน์มีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยตอนนี้เฟสของการทำเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันผ่านไปหมดแล้วนะใช่ไหมเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของการกักตุนอะไรต่างๆถ้ามันจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยภาวะของการหาผลประโยชน์ซ้อนมันผ่านไปหมดแล้ว นั่นแปลว่าถ้ามันจะมีใครทำอะไรผิดเนี่ยมันจบไปหมดแล้ววันนี้คุณเอกนิติเข้ามาคนคิดลบที่คิดอย่างนี้ก็มีนะใช่ไหมครับผมไม่ได้บอกว่าผมคิดนะแต่คนที่สงสัยก็มีอย่างนี้เนี่ยเพราะตอนนี้คุณเอกนิติมาเนี่ยแกจะทำงานง่ายแล้วเพราะว่าเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนต่างๆที่มันจะเป็นประเด็นเนี่ยมันจบหมดแล้วไงการกักตุนมันเสร็จแล้วใช่ไหมการลากราคามันผ่านไปเรียบร้อยแล้วนั้นตอนนี้คุณเอกนิติงานของแกก็คือว่าจะทำยังไงให้ผลกระทบต่อเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยมันเบาลงซึ่งโจทย์ตอนนี้เนี่ยนะครับผมว่าคุณเอกนิติมาถูกที่ถูกเวลาจริงนะครับคือว่าคุณเอกนิติรู้เรื่องภาษีคุณเอกนิติรู้เรื่องกฎหมายการคลังคุณเอกนิติรู้เรื่องกฎหมายศุลกากรกฎหมายสัมปทานมิตรดังนั้นคุณเอกนิติเนี่ยมีเครื่องมือครบในการจะแก้ปัญหานี้แล้วผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่คุณเอกนิติมีนะครับคือแกเป็นคนมีวิชั่นนับในการเข้าใจเรื่องพวกนี้คือในบรรดาคุณสุปจีนะครับคุณศรีหศักดิ์คุณเอกนิติเนี่ยถึงคะแนนนิยมแกคุณเอกนิติจะต่ำสุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพราะว่าคนไม่รู้จักแกในบรรดา3 คนนี้เนี่ยศรีศักดิ์ได้ทำงานเรื่องเขมรไปคนรู้จักสุปจีรัฐบาลโปรโมทเยอะคุณรู้จักแต่คุณเอกนิติเนี่ยทำเรื่องคลังในปกติชาวบ้านไม่รู้จักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าถามผมถึงสิ่งที่แต่ละคนมีในหัวนะครับผมคิดว่าคุณเอกนิติมีอะไรในหัวมากกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วผมคิดว่าคุณเอกนิติเนี่ยจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้ปัญหาน้ำมันของเราเนี่ยมันเบาลงได้ถ้าไม่มีเรื่องผลประโยชน์ของคนที่ใหญ่กว่าคุณเอกนิติไปสกัดเพราะอย่าลืมคุณอย่าลืมว่าตอนที่ผ่านมาเราเรียกร้องเรื่องของการเข้าไปควบคุมเรื่องค่าการกลั่นใช่ไหมแล้วนายกนะครับกับคุณพิพัฒน์เนี่ยเข้าใจภาคธุรกิจห่วงใยภาคการกลั่นภาคโรงกลั่นมากกว่าเรื่องของประชาชนเพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้คุณเอกนิติเขาเข้าใจเรื่องพวกนี้เขาจะต้องใช้เรื่องภาษีเป็นเครื่องมือยังไงใช้กฎหมายทำอะไรหวังว่าจะไม่มีคนที่ใหญ่กว่าคุณเอกนิติบอกว่าเบาๆหน่อยพี่ต้องเกรงใจกลุ่มโรงกลั่นเขาบ้างนะคุณสมชวนในฐานะฝ่ายค้านอยากจะเห็นภาพคุณเอกนิติทำอะไรดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้อันนี้เรารู้แล้วเราวิเคราะห์คุณเทพไทยคุณอาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์แต่ถ้าตอนนี้บอกเลยว่าเฮ้ยคุณเอกนิติเราอยากเห็นคุณทำแบบนี้ผมคิดว่าเครื่องมือแรกที่คุณเอกนิติมีคือเรื่องของภาษีสรรพสามิตนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราไปดูตัวเลขเนี่ยเราจะช่วยพี่น้องประชาชนลดราคาน้ำมันได้ประมาณ6 บาทกว่า7 บาทใช่ไหมครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวเลขแรกที่ประชาชนอยากเห็นว่าถ้ามันมีมาตรการเกี่ยวกับการลดการเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันออกมาเนี่ยจะช่วยเขาได้แต่ว่าอาจจะเป็นผลกระทบจากผลโพลหรือเปล่าที่รัฐบาลเนี่ยมีการบอกว่าจะลดภาษีตัวนี้แค่1 บาทต่อลิตรเท่านั้นใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีก1 อันนะที่เราเห็นได้อย่างแรกที่ผมคาดหวังให้รัฐบาลนี้ทำเนี่ยคือยกเลิกการเก็บไปชั่วคราว
นะครับอันเนี้ยผมคิดว่าเราจะช่วยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลดภาระค่าครองชีพในเรื่องของค่าเชื้อเพลิงค่าน้ำมันได้ในระดับหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปออกมาตรการอื่นตามมาให้ทัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดระบบขนส่งสาธารณะใช่ไหมครับรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นเติมเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันต้องมาสอดคล้องรับกันพอดีถ้าคุณลดภาษีสรรพสามิตแล้วมันกำลังจะเพิ่มมาตรการอื่นๆ ต้องมารับให้ทันครับอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามอยากให้เห็น ทำได้เลยใช่ไหมทำได้เลยใช่ไหมรถสัมปทานมิตรเนี่ยเขาทำได้เลยใช่ไหม ทำได้เลยครับทำได้เลยครับทำได้เลยครับถ้าไม่มั่นใจผมคิดว่าถามกกตได้นะครับถามกกตได้ว่าทำได้หรือเปล่า ถ้ากกตอนุมัติก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ แต่มันจะกระทบกับรายได้ของรัฐนะนึกออกไหม กระทบ ถสัมปทานมิตร กระทบก็ต้องตัดสินใจเลือกใช่ไหมครับ ใช่ครับ กระทบก็ต้องตัดสิน คื ใจ อกระทบ เลือก เนี่ยนะกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวา เอานี่คุณตินผมให้การบ้านไปเลยนะ เห็นก็ยอก็ชมกันมากคุณเอกนิติเนี่ยนะ ผมให้การบ้านไปเลย การบ้านอะไร ชุดเนี้ยหนึ่งนะคุณไปลดภาษีสามสามิต7 บาท ลด ไม่เก็บเลย ไม่เก็บเลย ไม่ต้องเก็บ1 บาทที่อื่นประเทศอื่นๆก็ไม่เก็บเยอะแยะไปแล้วตอนนี้เวียดนามมันก็ไม่เก็บแล้ว excise tax เขาเรียก 2-3 excise เดือน tax เขาไม่ต้องเก็บ 7 บาท ภาษีนะครับ โรงกลั่นการกลั่นนะครับ 17 บาทจากเมื่อก่อน3 บาทขึ้นมาตอนนี้16 17 บาทเนี่ย ครับ ผมเอา10 บาทพอ10 บาท 17 แล้วนะเอาค่าการตลาดเอาภาษีแวก 7%นะภาษีไอ้ท้องที่ไอ้ที่อบจเก็บอยู่เนี่ยนะคุณตัดให้หมดลดไป20 บาท แล้วถ้า20 บาทเนี่ยนะแล้วคุณมาบริหารตอนนี้เนี่ยนะ40-50 บาทใช่ไหมแล้วถ้าคุณบริหารไปมันก็เหลืออยู่30 กว่าบาทถ้า30 กว่าบาทเนี่ยมันก็ทำให้อะไรมันทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าเนี่ยนะมันไม่ขยับไง โอเค กระทรวงพาณิชย์มันไม่ต้องไปเจ้าคุม ไม่ต้องไปออกรถธงฟ้ามันเสียเวลา40 คัน โอเคคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ตอนนี้สแกน QR Code นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube ของกำลังขึ้นอยู่คุณไป ถกม่เถีง ออนไลน์ได้แล้วโอ้ คุณสุประโชติอาจารย์ศิโรจน์คิดยังไงกับสิ่งที่คุณเทพไทย กำลังติดพันอยู่ เดี๋ยวมาวิเคราะห์เพิ่มเติมให้โอกาสแน่นอน เอาโอเค แต่ท่าน โอเค นายกเนี่ยบอกขอความร่วมมือแล้วนะ work from home work from anywhere นี่คือราชการถูกต้องไหมครับ ส่วนเอกชนประชาชนก็ขอความร่วมมือให้ทำพร้อม ๆ กันถ้าทำได้ ครับ อันนี้มันจะช่วยในระดับหนึ่งใช่หรือไม่ไปต่อกันในออนไลน์นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูด้วยนะฮะสถานการณ์ของอิหร่านเนี่ยตกลงเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขีดเส้นตายจะถล่มอิหร่านให้ราบคาบเนี่ยมันจะยังไงกันต่อติดตามในออนไลน์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 เจอกันในออนไลน์สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับทักทายกันเข้ามากดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันด้วยโหวตให้ผมด้วยนะฮะผมถามคุณว่าคุณเห็นใจรัฐบาลนายกหนูที่พยายามแก้วิกฤตพลังงานหรือไม่เห็นใจค่อนข้างเห็นใจ ไม่ค่อยเห็นใจไม่เห็นใจสักนิดนะฮะโหวตกันเข้ามาหน่อยคุณผู้ชมครับนั่งอยู่ในรายการกับผมทั้ง3ท่านนะครับคุณผู้ชมครับคุณเทพไทยเสนพงศ์นักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับอาจารย์ศิโรจน์คล้ำไพบูลย์นักวิชาการอิสระนะครับรวมถึงสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคุณสุประโชติชัยศัตย์นะฮะคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อฮะคุณสุประโชติพูดชัดเจนบอกว่าสิ่งที่อยากจะเห็นทางด้านของคุณเอกนิติธันประภาสท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหลังจากที่ท่านมีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการสถานการณ์พลังงานตอนนี้คือลดสรรพสามิตเลยทันทีครับไม่ใช่บาทเดียว ไม่ใช่บาทเดียว ลบ7 บาทเลยให้มันทั้งหมดไปเลย ตอนนี้ต้องลดทั้งหมดก่อนครับ และตรงนั้นมันจะคลายสถานการณ์ได้มากยิ่งขึ้น ในระดับ ซึ่งท่านมีอำนาจในการทำรัฐบาลมีอำนาจในการทำประเด็น ครับ นี้ ผม และรวมถึงอื่นๆด้วย ใช่ครับ ส่วนจะกล้าหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ทั้ง ขยายความ ภาษี เพิ่มเติม สรรพสามิตนะครับภาษีอื่นๆเนี่ยถ้าเราไปดูหลายประเทศแวดบางที่ยังลดเลยนะครับเอาออกไปเลยไม่ต้องคิดในช่วงนี้นะครับภาษีลาภลอยนะครับผมเข้าใจว่ากลไกเหล่านี้เนี่ยควรจะทำ work from home เคยมีการประกาศออกมาแล้วใช่ไหมครับว่าให้หลาย ๆ ท่านเนี่ย work from home แต่หลาย ๆ ท่านก็สะท้อนกลับไปแล้วว่า work from home เนี่ยค่าไฟเขาขึ้นด้วย ภ
รรคประชาชนตอนนั้นเราเคยบอกว่าเวลาเราจะขอให้ work from home เนี่ยมันต้องมาเป็นแพ็คคู่ work from home อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีการช่วยเหลือเรื่องค่าไฟของคนที่ไปอยู่บ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ผมว่าเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้ทันทีนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่เห็นเลยในการสำหรับรัฐบาลในการสื่อสารวิกฤตครั้งนี้คือการประกาศให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นวิกฤตระดับชาตินะครับถ้าผมไปเปรียบเทียบกับทางสิงคโปร์เนี่ยทางนายกเขาออกมาบอกชัดเจนครับว่าขอความร่วมมือครั้งนี้เรากำลังจะเจออะไรนะครับเราได้มีการเตรียมความรับมือยังไงแต่ประชาชนเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่า one nation ใช่ไหมครับอันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลต้องการสื่อสารเรื่องนี้แต่ไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่านะเพราะว่ามันผิดมาตั้งแต่ต้นความเชื่อใจของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลเนี่ยมันเหมือนพังไปแล้วเรียบร้อยอย่างที่คุณเทพไทยบอกกระดุมเม็ดแรกติดผิดปุ๊บมันผิดหมดเลยถูกต้องครับมันก็เลยเหนื่อยนิดนึงในการที่จะทำประชาสัมพันธ์ทำการ PR ใช่ครับ จริง ๆการ PR มันก็ไม่ได้ผิดนะอาจารย์ศิโรจน์ ไม่ผิดครับการ PR ไม่ผิด มันคือการทำให้รู้ว่าเฮ้ยตกลงเราไปถึงไหนแล้วทำอะไร ใช่แล้วการ PR คือการสื่อสารทางการเมืองที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยกับรัฐบาลเนี่ยเข้าใจกันคือธรรมชาติของคนเป็นรัฐบาลเนี่ยครับมีโอกาสที่ประชาชนจะหงุดหงิดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเวลาประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเขาต้องการหาคนที่จะเป็นที่พึ่งในการแก้ไขปัญหาและในองค์กรต่างๆที่ประเทศนี้มีหรือว่าประเทศไหนในโลกมีเนี่ยองค์กรที่ประชาชนคาดหวังว่าจะแก้ปัญหาเวลาเราเดือดร้อนก็คือรัฐบาลเพราะฉะนั้นเวลาประชาชนเดือดร้อนเขาต้องวิจารณ์รัฐบาลเขาพูดตรงๆเขาต้องด่ารัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัฐบาลสื่อสารได้ดีประชาชนก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยอะไรทำถูกหรืออะไรที่มันมีข้อจำกัดนะแต่ว่าการสื่อสารรัฐบาลเนี่ยของบ้านเรามีปัญหาหนึ่งคุณทินคือมันมักจะเป็นการสื่อสารที่มันมีโฆษณาชวนเชื่อให้ข้อมูลด้านเดียวแล้วพอประชาชนฉลาดเนี่ยประชาชนก็กดทำไมรัฐบาลไม่พูดอย่างนี้ทำไมไม่รัฐบาลไม่อย่างนั้นไม่ทำให้มันครบอย่างที่ควรจะทำเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการสื่อสารของรัฐบาลเนี่ยจำเป็นแต่ว่ารัฐบาลต้องตั้งหลักว่าอย่าใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อและต้องคิดว่าประชาชนเนี่ยคนไทย60 ล้านคนเนี่ยมันจะไม่มีใครฉลาดกว่ารัฐบาลสักคนเลยเหรอถ้าเราคิดว่ามีเนี่ยนะครับเราอย่าโฆษณาชวนเชื่ออะไรเราให้ข้อมูลที่ครบให้ข้อมูลที่รอบด้านแล้วประชาชนเนี่ยเขาจะไว้ใจรัฐบาลเสริมฮะคือผมเอางี้ถ้าใครไปดูย้อนหลังที่ผมพูดนะผมอาจจะพูดขำๆนะแต่ว่าในขำๆมันก็มีเรื่องจริงผมเสนอแนะไปยังคุณอนุทินคุณเทพว่าพูดเรื่องจริงมาตลอดแล้วครับเพียงแต่ออกมาในโหมดผมบอกคุณอนุทินว่าคุณต้องสื่อสารตั้งแต่ต้นตอนที่ประชาชนตื่นตระหนกเนี่ยนะแล้วคุณก็บอกว่ามีน้ำมัน104 วันนะมันน้ำมันไม่ขาดเนี่ยผมบอกคุณตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยแล้วคุณในฐานะนายกนั่งตรงกลางรัฐมนตรีพลังงานผู้ว่าปตท.แล้วก็พูดเลยว่ามีน้ำมันอยู่ตรงนี้เท่านี้ราคาจะเป็นอย่างนี้สื่อสารกับประชาชนถ่ายทอดรวมกันเฉพาะกิจเลยเอาเลยไม่พูดเอาไม้ไปจ่อปากก็พูดหนีบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปพอสุดท้ายมันวุ่นวายจนเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนัดรวมการเฉพาะกิจแถลงใช่ไหมขอโทษประชาชนที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในการแก้ปัญหาคุณดูนะถ้าแกเอาตั้งแต่วันแรกเอาทุกผมว่านะพอมีปัญหาปั๊บก็ตั้งโต๊ะเลยเพราะเป็นสถานการณ์วิกฤตรวมการเฉพาะกิจแกมีอำนาจอยู่แล้วก็ตั้งเลยใครที่หน่วยเกี่ยวข้องก็มาแถลงและประชาชนมันเชื่อมั่นไงก็เหมือนกับนายกสิงคโปร์ไงเราเล่นวงเห็นไหมล่ะเขาพูดเป็นเรื่องเป็นราวนายกอนุทินก็ต้องพูดนะมันเป็นเรื่องเป็นราวคือปัญหาของนายกอนุทินเนี่ยแกปัญหาของคือว่าแกต้องฟังข้อมูลและแกคิดเองผมว่านี่ไม่ได้ดูถูกแกหรือว่าไม่ได้บูลลี่แกหรือไม่อะไรนะแกมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเรื่องระบบความคิดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะก็คือเอาทีมเขียนสคริปต์ออกมาสิก็ส่วนใหญ่แกก็จะอ่านแต่ว่าเวลานักข่าวถามมันต้องมีปฏิภาณไหวพริบมันต้องมีข้อมูลรอบตัวคุณคือผมว่าปัญหาของคุณอนุทินคือแกคอมมานด์ข้อมูลไม่ได้ไงอย่างเช่นเวลาพี่เทพไทยพูดลอเรนซ์ซองนายกออสเตรเลียคนลานนี้นายกสิงคโปร์แล้วก็มีผู้นำออสเตรเลียที่ออกมาพูดเรื่องคล้ายกันด้วยว่าคือคนเหล่านี้เวลาเขาพูดเนี่ยเขาเข้าใจข้อมูลในหัวมันเป็นหัวเขามีคลังข้อมูลที่เขาจะดึงออกมาใช้ปุ๊บปับได้แต่คุณอนุทินเนี่ยผมว่าตรงนี้แกไม่มีนะครับพูดง่ายๆอย่างเรื่องที่คนไม่ค่อยเชื่อรัฐบาลเรื่องน้ำมันมีอยู่กี่วันเนี่ยจนถึงวันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าที่รัฐบาลบอกว่ามีน้ำมันเนี่ยที่บอกว่ากำลัง on the way เนี่ยมันอยู่ถึงไหนแล้วมันดีลกับใครบ้างข้อมูลตรงนี้วันนี้เราก็ยังไม่รู้นะแต่มันเป็นความไม่รู้ที่นานจนตอนนี้เรา take it for granted น่ะเราเลิกสนใจไปแล้วไงแต่นี่คือตัวอย่างครับว่าข้อมูลพื้นฐานที่สุดที่ประเทศนี้จะมีน้ำมันกี่วันเนี่ยรัฐบาลก็ยังไม่สามารถบอกเราได้ชัดๆว่าไอ้ที่บอกว่าเดี๋ยวมา on the way เนี่ยมันอยู่ถึงไหนแล้วมันจะมาจริงไหมแล้วมันจะมาปริมาณเท่าไหร่หมายความว่าไม่สามารถที่จะเรียกข้อมูลเหล่านี้มาได้คือถ้าเกิดเทียบคุณอนุทินเป็นชิปเนี่ยนะครับผมว่าชิปแกนเนี่ยต้องอัปเดตแล้วก็อัปเกรดใส่รุ่นใหม่เข้าไปเลยอ่ะ
มันไม่เร็วมันมัน ไม่ จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณ ไง เทพไทยพูดก่อนในนี้หรือเปล่าว่าเหมือนแบบนายกก็โดนป้อนข้อมูลด้านเดียว โดยที่ไม่ได้ให้ข้อเท็จจริง คือเอาอย่างนี้ผมสรุปอย่างนี้ว่าง่ายๆนะคือถ้าแกเป็นศิลปินเนี่ยนะคือหมายความว่าแกด้นสดไม่เป็นอ่ะด้นสดไม่เป็นคือหมายความว่าแก อิมพอไว้ไม่ได้ ไม่งั้นแกถูกไม่งั้นตอนดีเบตเนี่ยแกไปดีเบตทุกเวทีแล้ว คุณดูดิแกหนีดีเบตทุกเวทีแกไม่เคยดีเบตที่เวทีไหนเลยอ่ะเพราะแกรู้ไงไปถึงก็เจอกับคำถามของพิธีกรของแคนดิเดตนายกพรรคต่างๆแกก็เจ๊งไงคุณ แต่ตอนเป็นนายกรอบนี้มันวิกฤตไงแกต้องแสดงความเป็นผู้นำไงใช่ไหมคือการสื่อสารรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การสื่อสารนะคุณทินมันคือการทำให้คนเห็นว่าประเทศมันจะไปทางไหนอ่ะสิ่งที่คนชื่นชมผู้นำสิงคโปร์ชื่นชมผู้นำออสเตรเลียคือเขาฉายภาพว่าฉากมันจะเป็นยังไง1 2 3 4เช่นนะครับถ้าเกิดสงครามจบเร็วจะเกิดอะไร วันนี้เราไม่รู้นะครับสงครามจบเร็วจะเกิดอะไรกับประเทศไทยเราไม่รู้สงครามจบเร็วรัฐบาลจะมีแผนอะไร1 2 3 4เราไม่รู้แล้วถ้าสงครามจบช้าจะเป็นยังไงเช่นจบช้ากี่แบบที่ 1 6 เดือนแบบที่2 1 ปีแบบที่2 3 ปีแต่ละแบบเนี่ยรัฐบาลต้องมีบทบาทไม่เหมือนกันแบบ6 เดือนวิธีหาของเติมเข้าประเทศแบบหนึ่งถ้าสงคราม1 ปีวิธีหาของเติมเข้าประเทศอีกแบบหนึ่งถ้าสงคราม2 ปีวิธีหาของเติมเข้าประเทศอีกแบบหนึ่งวันนี้รัฐบาลเจรจาหาของเข้าประเทศจากใครซัพพลายเชนที่มันพังต้นทุนนี่เรายังไม่รู้นายกไม่เคยบอกเราต้องจำเป็นต้องรู้สิ่งเหล่านี้ จำเป็นครับแล้วก็ ตอนนี้เราไม่รู้เลยข้อมูล ใช่ครับ สื่อสาร นี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนเรียกร้องตั้งแต่แรก ๆ เลยครับว่าข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่หน้าลงกลั่นไปยันปลายทางนะครับประชาชนควรจะรู้ให้ละเอียดได้มากที่สุด รัฐบาลอย่างที่ผมเคยพูดไปว่ารัฐบาลมีการเปิดเผยข้อมูลชุดนี้มาครับ23 24 แล้วข้ามไป26 27เนี่ยแต่ก็มาแบบลักกระปิดลักกระเปิดมาหายพูดง่ายๆถ้าเรามีแดชบอร์ดที่ประชาชนสามารถรู้ได้ว่าน้ำมันที่กำลังมาเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนแล้วจะมาถึงประเทศไทยเมื่อไหร่แล้วก็จะเข้าสู่โรงกลั่นเมื่อเท่าไหร่เนี่ยประชาชนอุ่นใจในระดับหนึ่งนะว่าขาเข้าเรามีมากพอส่วนขากระจายไปยังหน้าปั๊มเขาเนี่ยเราก็ต้องรู้ครับว่าจากโรงกลั่นไปคลังน้ำมันเท่าไหร่จากคลังน้ำมันออกไปเท่าไหร่ไปที่สถานีบริการเท่าไหร่อยู่ที่รถขนส่งน้ำมันที่ไหนบ้างเท่าไหร่ข้อมูลตรงนี้รัฐมีหมดครับอย่างรถขนส่งน้ำมันท่านพิพัฒน์ก็บอกเองว่ามี GPS มีอะไรอยู่แล้วถ้าเรามีการทำแดชบอร์ดบูรณาการข้อมูลเข้าร่วมเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะสามารถทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ว่าโอเคตรวจสอบได้โปร่งใสและมีมากเพียงพอนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับนายกอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะทั้ง3ท่านแต่นายกเขียนเก่งโพสต์เก่งนะครับโพสต์ดีกว่าหมายถึงว่าข้อมูลที่ท่านโพสต์ก็อธิบายได้ชัดเจนนะฮะผมเลยไม่นี่คุณเมื่อกี้ผมดูแกไปห้างนะห้างโลตัสเอาภาพขึ้นมาอีกทีนึงยังไงพอชาวบ้านมาถามคุณดูดิโดยปกตินายกเนี่ยนะนี่ขนาดกับชาวบ้านแกหลบเลยนะแกเลี่ยงแกไม่ตอบเลยอ่ะอาม่ามาคุยอะไรเนี่ยนะแกไม่อ่ะแกหลบอันนี้แกมาซื้อนาฬิกานู่นดูคุณดูตอนนี้นะดูราชตีนะแกไม่คุยอ่ะเหมือนแกโดนกลัวชาวบ้านจะเข้ามาด่าแกกลัวแกแย้งไงแย้งไม่ผมเชื่อว่าแต่ว่าเอาเข้าแฟร์นะผมว่าการที่นายกไปอย่างนี้แล้วให้ประชาชนเข้าใกล้ดีกว่าไม่ไปนะถูกผมนึกถึงนายกบางท่านเนี่ยนะครับในช่วงปี62เนี่ยไม่มีอย่างนี้เลยนะเข้าถึงไม่ได้เลยนะบอดี้การ์ดมาเพียบเลยอันนี้ไปนะแล้วก็ไปผมว่าไปครั้งเดียวแล้วถามว่ามีคนถามผมว่าทำไมไปโลตัสบางกะปิทำไมฮะก็คนจัดทีมเขาเลือกสถานที่ไงคือเอาอย่างนี้ว่าคือคุณอนุทินเนี่ยถ้าผมวิเคราะห์นะคุณอนุทินเนี่ยเขาเทคโอเวอร์กระแสอนุรักษ์นิยมจากลุงตู่แล้วบางกะปิเขตบางกะปิเนี่ยเป็นเขตที่คนใต้เนี่ยอยู่เยอะแฟดคลองจันทร์เอาไปดูก็แล้วกันแฟดคลองจันทร์เนี่ยผมเพียบเลยแล้วก็แล้วกันข้อมูลที่ผมไม่รู้อันนี้จะบอกคนใต้อนุรักษ์นิยมก็คนส่วนหนึ่งที่ชอบลุงตู่ไงกระแสเราคือเขาคิดว่าลงตรงนี้เสี่ยงน้อยที่สุดแต่ท่านนายกนี่คือเข้าถึงง่ายนะคุณเสี่ยงไทยจริงๆได้อันนี้คือข้อมูลจากพวกพี่ๆสื่อข่าวน้องๆผู้สื่อข่าวคือบอกว่าท่านนายกเป็นนายกที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยนะก็เข้าง่ายอันนี้ก็เข้าง่ายแต่อาจจะพอเจอคำถามที่ตัวเองตอบมันเป็นคำถามที่ตอบยากไงเรื่องคือทุกวันนี้คนถามนายกสองข้อที่แกตอบไม่ได้เช่นตกลงใครรวยไม่ไหวคุณจะให้นายกตอบยังไงอ่ะใครรวยไม่ไหวมันใครอ่ะอันที่2แล้วตกลงเมื่อไหร่จะรวยไปถามนายกแกก็ตอบไม่ได้คือผมบอกเลยนะครับวันนี้นายกพร้อมเจอประชาชนทั้งหมดในประเทศได้60 ล้านคนแกพร้อมเจอแต่ถ้าคุณไปพร้อม2คำถามว่าแกก็ท่านนายกตอบคำถามนี้รวยไม่ไหว2ใครรวยแกเพ่นทันทีเอาอย่างนี้ตอบไม่ได้พูดอาจจะไม่เก่งโพสต์ดีกว่าคุณสมชนนี้ท่านนายกโพสต์นะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเองท่านนายกอนุทิน
โพสต์ข้อความบนหน้า Facebook ของตัวเองเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานนะครับโดยในบางช่วงบางตอนนะคุณผู้ชมตามโพสต์นี้บอกว่ามีมติให้ข้าราชการ work from home และขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและภาคเอกชนให้ร่วมกันประหยัดพลังงานในรูปแบบเดียวกันและมีการทิ้งท้ายบอกว่าขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างเต็มความสามารถและไม่มีวันท้อหรือเหน็ดเหนื่อยผมยังเชื่อมั่นนะฮะอย่างยิ่งว่าในทุกวิกฤตมักมีโอกาสควบคู่กันเสมอและผมก็สามารถสร้างโอกาสมาชดเชยและทดแทนสิ่งที่เราต้องสูญเสียไปในห่วงวิกฤตได้ทุกครั้งครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นครับถ้าดูจากท่าทีแล้วแปลว่ารัฐบาลมีแผนช่วยเหลือประชาชนเต็มที่แล้วใช่หรือไม่ในมุมของฝ่ายค้านมองหน่อยมุมฝ่ายค้านคิดยังไงก็จากที่นายกโพสต์ใช่ไหมครับผมคิดว่าโพสต์เนี้ยควรจะออกมาตั้งแต่วันแรกๆของวิกฤตด้วยซ้ำนะครับการมาวันนี้ทำให้เรารู้สึกดีได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดตอนนี้คือมาตรการที่จับต้องได้ทันทีนะครับเราเจอการขึ้นน้ำมัน6 บาทภายในวันเดียวใช่ไหมครับ3 บาท 50 2 วันติดต่อกันแล้วล่าสุดเนี่ย2 บาท 80รวมๆกันเนี่ย15 บาทภายในระยะเวลา1 อาทิตย์บวกลบเศษเนี่ยผมคิดว่าณถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นมาตรการอะไรที่ออกมาช่วยเหลือพวกเขาได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันนอกเหนือจากโพสต์อันนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดอันนี้เป็นประโยคคลาสสิกที่ใช้ได้กับทุกบริบท Action speaks louder than words ใช่ครับแล้วก็ควรจะใช้มากที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมคอมเมนต์ดีกว่าพอโพสต์อย่างนี้ปุ๊บ คอมเมนต์ใต้โพสต์คือก็มีหลายคนนะฮะคุณผู้ชมแสดงความเห็นให้กำลังใจเหมือนกันนะครับผมเนี่ยแต่ก็มีหลายข้อความแต่หลายข้อความบอกว่าจะไม่ไหวกันแล้วมาทรงนี้ขึ้นอีกแน่ๆความหมายคือมาทรงนี้คือน้ำมันขึ้นอีกแน่ๆใช่ไหมครับรวยไม่ไหวแล้วโว้ยก็คือแล้วก็มีบางคนบอกให้นายกลาออกเถอะยังไม่ทันเฉิดฉายเลยครับคุณผู้ชมยังไม่ทันอะไรนะแถลงนโยบายเลยนะฮะก็มีขอให้ลาออกแล้วและยังมีคนตั้งข้อสงสัยบอกว่าทั้งที่อิหร่านเนี่ยก็ให้เรือน้ำมันของไทยผ่านไปแล้วแต่ทำไมน้ำมันในประเทศยังแพงขึ้นเรื่อยๆคุณเทียบเอาเนี่ยตอบกันว่าจริงๆเนี่ยไอ้ที่คนมันเจ็บปวดก็คือว่าตอนนี้ที่มันขึ้นราคาที่มันขายอยู่เนี่ยนะมันคือสต็อกเดิมสต็อกเก่าแล้วก็ผมก็ถามไอ้คนผมไม่ได้เก่งเรื่องน้ำมันเรื่องพลังงานนะแต่ผมถามไอ้ว่าไอ้2 ลำที่ผ่านมาเนี่ยนะที่ซื้อมาเนี่ยเขาบอกคุณรู้หรือเปล่าอันนั้นก็ราคาเดิมเพราะว่าตกลงกันล่วงหน้า3 เดือนโน่นเวลาเขาซื้อน้ำมันดีปะเอาล่ะผมอันนี้ก็จบไปแต่ว่าเมื่อกี้คุณถามฝ่ายค้านแล้วนะมาถามฝ่ายค้ำอย่างผมบ้างผมฝ่ายค้ำคุณอนุทินคือคุณอนุทินเนี่ยนะแกโพสต์ว่าเวิร์กฟอร์มโฮมผมก็บอกแล้วตั้งแต่ต้นว่าเวิร์กฟอร์มโฮมเนี่ยมันทำให้เปลืองแอร์เพราะว่าทำกัน3 คนมันอยู่กัน3 ห้องเปิดแอร์3 ตัวถ้าหากว่าคุณไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยนะแอร์ตัวเดียวเปิดเนี่ยนะแล้วก็คนมันจะอยู่กันรวมกันเนี่ยมันจะประหยัดคือตอนนี้คนแก้ปัญหายังไงรู้ไหมคุณอาจจะไม่ชอบนั่งร้านกาแฟเหมือนผมยังไงคุณไปดูร้านกาแฟต่างๆเนี่ยนะเอาโน้ตบุ๊กไปคนละตัวตั้งเต็มไปหมดสั่งน้ำแก้วเดียวเนี่ยนะแล้วก็ไปนั่งอยู่แล้วก็ไปทำงานในร้านกาแฟเริ่มมีป้ายจากร้านกาแฟแล้วบอกนั่งห้ามเกินชั่วโมงนึงอะไรอย่างงี้ตอน1 แก้วผมไปเช็คดูแล้วนี่ผมไปดูแล้วบางคนบอกอีกว่านั่งนานผมตามนานผมพี่นั่งทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ามาปั๊บก็คือก็มาเวิร์กว่าเมืองแถวห้างแถวอะไรเนี่ยก็จะเยอะมากเพราะอะไรเพราะคุณจะไม่ไปทำที่ไหนนะคุณบอกเวิร์กฟอร์มโฮมก็เวิร์กฟอร์มโฮมไหนก็มาที่ห้างนี่แหละไปอยู่บ้านมันก็เปลืองไฟแล้วค่าไฟมันก็แพงขึ้นอีกคนก็รู้อยู่แล้วว่าค่าไฟมันแพงขึ้นใช่ไหมล่ะนี่แหละแก้ปัญหาแล้วตอนนี้ผมก็เห็นนายกใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรยังปกติแล้วเมื่อก่อนใส่สูทใส่เชิ้ตอยู่2 วันได้มั้ง3 วันได้มั้งแล้วก็มาเดินอวดอยู่ที่หน้าทำเนียบตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วเดินอวดอะไรเดินโชว์ลงฝ่ายค้ำจริงวะเนี่ยนี่ฝ่ายยังไงฝ่ายค้ำยังไม่ขนาดนี้เลยนะฝ่ายค้ำยังไม่หนักขนาดนี้เลยฝ่ายค้ำยันอาจารย์ศิโรจน์ก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์แสดงความคิดเห็นเรื่องของโพสต์ของท่านนายกนะครับเดี๋ยวถามนิดนึงพอดีมันมีคอมเมนต์อันนึงนะคุณสุภโชติคุณอาจจะให้ความรู้เรานิดนึงนะฮะบอกว่าน้ำมันเนี่ยที่คุณเทพไทยพูดไปมันก็เป็นประเด็นน่าสนใจนะมันมีน้ำมันสำรองเยอะแล้วทำไมค่าน้ำมันขึ้นคะเพราะน้ำมันที่สำรองเท่ากับซื้อในราคาอดีตถูกต้องไหมราคาก็ควรจะเท่ากับต้นทุนในอดีตที่ซื้อมาไม่ใช่เหรอคะเขางงประเด็นนี้หลายคนงงนะมันเป็นใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์มันเป็นสต็อกเก่าทำไมตอนนี้มันราคาถึงเป็นราคาใหม่เพราะว่ามันเป็นไปตามกลไกที่เรามีการกำหนดราคาอ้างอิงกับตลาดที่สิงคโปร์ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับตรงๆเนี่ยว่าตลาดที่สิงคโปร์ตอนนี้มันปรับตัวสูงขึ้นอย่างมาก เอ้าแต่มันเป็นสต็อกเก่าที่มีอยู่ในคลังสมมตินะมัน นี่เป็นสูตรที่เขากำหนดมาตั้งแต่อดีตครับว่าให้ราคาน้ำมันที่ขายในประเทศไทยเนี่ยเป็นแบบนี้อ้างอิงจากราคาที่สิงคโปร์นะครับผมเพื่ออะไรถ้าผมบอกว่าเราก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราจะลงทุนในโรงกลั่นน้ำมันจะดึงดูดให้คนมาลงทุนสร้างโรงกลั่นในประเทศสมัยพลเอกเปรมครับก่อนผมเกิดอีกเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าจะมาลงทุนเนี่ยขอรายได้ที่มันดีๆหน่อยที่มันดึงดูดเขามาลงทุน เพราะมันลงทุนทีหนึ่งหลายตังค์ เพราะมันลงทุนเยอะครับแล้วรัฐบาลณตอนนั้นก็เลยมีการกำหนดสูตรนี้มาครับว่าโรงกลั่นสามารถขายได้ในราคาตามราคาที่สิงคโปร์นะครับอันนี้ก็เป็นกลไกที่เกิดขึ้น แต่ถ้าถามว่าแล้วปัจจุบันนะโรงกลั่นสร้างมากี่ปีแล้วใช่ไหมครับเราควรจะอ้างอิงราคาที่สิงคโปร์แล้วหรือเปล่าอ้างอิงอย่างเดียวไม่พอครับมันยังมีการบวกค่าต้นทุนทิปเพิ่มขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นค่ากลั่นทิปนะถูกต้องครับเราอ้างอิงราคาสิงคโปร์เสมือนเราว่าเรานำเข้าจากเขาแต่ความจริงแล้วเนี่ยเรากลั่นกันในประเทศเพราะฉะนั้นมันจะมีต้นทุนที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเช่นค่าขนส่งเทียมใช่ไหมครับค่าประกันต่างๆพวกนี้มันจะถูกรวมกันมาแล้วโรงกลั่นก็จะได้ไปนะครับคำถามที่เราควรถกกันตอนนี้ต่อว่าต้นทุนพวกนี้โรงกลั่นควรจะยังได้อยู่หรือเปล่าบริบทมันเปลี่ยนไปจากเมื่อ30 ปีก่อนค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับโรงกลั่นก็มีการทำเงินไปได้บางส่วนแล้วใช่ไหมครับรัฐบาลควรมีการถกเรื่องนี้กันอย่างจริงจังว่าแล้วโครงสร้างน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบอ้างอิงไอ้ต้นทุนทิปที่มันเกิดขึ้นหรือว่าตัดพวกนี้ออกถกกันต่อได้แสดงว่าที่เราอ้างอิงกับสิงคโปร์นั่นหมายความว่ามันมีอะไรที่ทิปเยอะอยู่ในนั้นที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงใช่ครับค่าขนส่งก็ไม่ได้ขนส่งจริงจากตรงนั้นเพราะเรากันที่ประเทศพอค่าขนส่งไม่มีปุ๊บเนี่ยค่าประกันการเดินทางขนส่งมันก็ไม่มีสิถูกต้องครับมันก็ไม่ควรจะอยู่ในนี้ด้วยถูกต้องไหมฮะแต่มันรวมอยู่ในนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วตกลงเราต้องใช้ราคาไหนจากนี้เป็นต้นไปเราอ้างอิงกับใครอ้างอิงราคาหรืออุลสะท้อนต้นทุนจริงๆไม่ใช่เป็นอ้างอิงจากสิงคโปร์ถูกไหมใช่ครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมก็ยังคิดว่าการอ้างอิงจากกลไกตลาดเสรีเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าตัดต้นทุนที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงไม่ได้เกิดขึ้นจริงได้ก็อาจจะดีหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อ export parity นะครับเปรียบเสมือนว่าเราเป็นคนส่งออกแทนไม่ได้เป็นคนนำเข้าก็คือตัดพวกค่าขนส่งเทียมค่าประกันเทียมออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลไกที่สามารถทำได้แต่เราต้องมีกลไกที่มันรองรับในสถานการณ์แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันเราถึงเสนอภาษีลาภลอยเข้ามาว่าถ้ามันมีวิกฤตสงครามมันมีวิกฤตที่ทำให้เกิด oil shock energy shock ต่างๆเนี่ยจะไม่มีใครที่มาหาผลประโยชน์ได้จากพี่น้องประชาชนผ่านค่าน้ำมันที่อยู่ดีก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับภาษีลาภลอยอาจารย์ศิโรจน์เทียบไทยท่านที่ผมติดตามข้อมูลมาเนี่ยทางยุโรปตอนที่เขาใช้อ่ะมันตั้งแต่ 30% จนถึง 80% เลยนะไอ้ภาษีลาภลอยเนี่ยนั่นหมายความว่า100 บาทเขาอาจจะต้องจ่าย30 บาทเป็นภาษีลาภลอยบางประเทศนี่ 50% ครึ่งหนึ่งเลยหรือบางประเทศ 80% เลยได้มา100ก็มันเป็นอะไรนะมันเป็นกำไรที่มันเกินมันส้มหล่นคุณไม่ต้องทำอะไรคุณนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านแล้วยุโรปเขาเคยผ่านช่วงสงครามมาไงแล้วประวัติศาสตร์ของยุโรปในสงครามโลกครั้งที่1หรือครั้งที่2เนี่ยเขาเห็นว่ามันมีนายทุนจำนวนมากที่มันรวยอย่างฉุกละหุกอย่างสงครามโลกครั้งที่1ในยุโรปเนี่ยตระกูลที่รวยคือพวกลอร์ดชัยนะครับที่ปล่อยกู้ให้กับประเทศต่างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาเพราะฉะนั้นยุโรปเขาเห็นว่าทุกครั้งที่มันเกิดสงครามเนี่ยมันมีคนรวยทางลัดเขาถึงไม่อยากจะให้มีคนรวยทางลัดจากการกักตุนสินค้าถึงมีแนวคิดเรื่องภาษีลาภลอย windfall tax ใช่เพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรไงคือภาษีมันมาจากฐานคิดว่าคนจะต้องทำการผลิตแล้วเขาได้กำไรนะครับอันนั้นไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าคุณอยู่เฉยๆคุณส้มหล่นอย่างเงี้ยรัฐต้องเก็บจากคุณเพราะว่าคุณได้ลาภลอยจากความเดือดร้อนของสังคมกลับไปที่คุณสุภโชคพูดคือว่าในช่วงต้นในยุคพลเอกเปรมเนี่ยประเทศเรามันไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดการลงทุนใช่ไหมคุณอยากจะได้โรงกลั่นมาคุณก็เลยต้องมีออฟเฟอร์ดีลที่ดีให้กับโรงกลั่นถูกครับนั่นก็คืออยู่เมืองไทยแต่ราคาสิงคโปร์แล้วคุณได้กำไรจากค่าการค่าขนส่งค่าประกันซึ่งไม่มีอยู่จริงต้นทุนทิปเนี่ยยุคนั้นประเทศไทยยุคพลเอกเปรมเนี่ยเลือกให้กลุ่มโรงกลั่นเพราะอยากดึงเงินเข้ามาแต่วันนี้ประเทศเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้วเพราะฉะนั้นการแก้ไขนะครับมันสามารถเปลี่ยนได้เราอิงตลาดสิงคโปร์ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับตลาดสิงคโปร์ไม่ได้หมายถึงตลาดของราคาน้ำมันสิงคโปร์แต่หมายถึงตลาดที่มันเทรดอยู่ในสิงคโปร์เหมือนกับเวลาเราดูหุ้นมันตลาดหุ้นนิวยอร์กอย่างเงี้ยมันต้องมีตลาดที่อิงราคานะครับเพียงแต่ในการอิงตลาดสิงคโปร์เนี่ยเราสามารถตัดสิ่งที่มันเป็นต้นทุนทิปได้เรื่องนี้อำนาจรัฐทำได้นะครับเรื่องของต้นทุนประเภทค่าการกลั่นที่มันเกินปกตินะครับเรื่องของค่าขนส่งค่าประกันส่วนนี้เราอินตลาดสิงคโปร์แต่ว่าเราตัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงอันนี้แหละคือสิ่งที่รัฐบาลวันนี้ต้องทำแล้วเอาอย่างนี้คิดว่ามีกลุ่มทุนพลังงานไหมในการเมืองมีคุณงั้นสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดถามพี่เทพแต่เดี๋ยวจะ
ถกกันนะ ถ้ามีกลุ่มทุนพลังงานจริงๆนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเข้าไปรื้อโครงสร้างของพลังงานจริง ๆ อย่างที่บอกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นภาษีลาภลอยจะเป็นอะไรก็แล้ว แต่ต้นทุนทิปอะไรก็แล้ว แต่ตัดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปกระทบกลุ่มทุนพลังงานใช่หรือไม่คำตอบคือใช่มันกระทบแน่นอน ใช่ เพียงแต่รัฐบาลกล้าที่จะ ทำหรือไม่ ผมถามคุณเทพไทยกล้าทำไหม เอางี้ดีกว่า ผมเจอกับขิงนะผมแปลออกรายการกับขิง2 คน คุณเอกนัท เข้าไปบอกว่าขิงฝากไปหน่อยจะทำเรื่องปรับโครงสร้างฝากไปหน่อยโครงสร้างนู้นไปขิงบอกว่าผมจะปรับนั้นผมจะปรับตรงนี้ ผมจะปรับอันนั้นได้ผมบอกสุดท้ายเขาจะปรับคุณออก อุ้ยแรงขนาดนั้นเลยเหร ผ อ มบอกเขาว่ามันคุณจะไปเจอตอไงกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นกระทรวงเล็กนะ แต่ตอใหญ่เหรอง บประมาณน้อยนะบุคลากรงานกันน้อย แต่อิทธิฤทธิ์มันเยอะ กลุ่มทุนมันมีอำนาจเยอะไอ้นี่กลุ่มพลังงานน้ำมันนะคุณแล้วยิ่งเจอพลังงานไฟฟ้าอีกนะกลุ่มทุนพลังไฟฟ้านี่โคตรเลยนะคุณ หนักกว่านี้อีกเหรอฮะ โอ้โหโถเอ้ยพูดกันตรงไปมามันอัดทุกพักกันแล้วกัน กับพักคุณโดนไป100 ล้านใช่ไหม ใช่ครับ นี่คือคนที่โดนฟ้อง100 ล้านจากการพูดเรื่องทุนพลังงาน คุณเชื่อผม เดี๋ยวก่อนนะคุณโดนแล้วเราจะโดนไหมไม่โดนหรอกนะ ไม่โดนไม่ได้เอ่ยชื่อใครโอ้ยแล้วการนี้เนี่ย เริ่มคุยแล้วคนนี้ก็เริ่มคุยแล้วคนนี้ก็โดนบ่อยนะ ผมหลายคดีแล้วไม่เป็นไร ผมเสริมพี่เทพไทยอย่างนี้นะครับก็คือว่ากลุ่มทุนพลังงานเนี่ยกลับไปคำถามของคุณคือกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยแทรกแซงการเมืองไทยตลอดนะครับแล้วก็ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่ากลุ่มทุนพลังงานเป็นกลุ่มทุนเดียวที่อยู่ในครม.อย่างต่อเนื่องใช่ไหมในยุคพลเอกประยุทธ์ก็มีรัฐมนตรีที่มาจากกลุ่มพลังงานปตท.นะครับในยุคพรรคเพื่อไทยยุคเศรษฐายุคแพทองทานเนี่ยรองนายกคนหนึ่งมาจากบางจากอย่างเงี้ยนะครับในยุคปัจจุบันนะครับรัฐมนตรีพลังงานมาจากไหนทุกคนก็เห็นกันดีอยู่แล้วปตท.นะครับเพราะฉะนั้นคุณขิงเนี่ยที่พี่เทพไทยพูดจริงๆคุณขิงเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับน้องผมที่พระปกเกล้านะครับตอนงานแต่งงานน้องผมเขาก็มาเนี่ยนะผมไม่อยากวิจารณ์เยอะแต่ผมคิดว่าจุดหนึ่งที่เขาควรจะทำได้ดีกว่ารัฐมนตรีคนอื่นคืออย่างน้อยเนี่ยเขาไม่ได้มาจากทุนพลังงานโดยตรงนึกออกไหมครับคือคนอื่นคุณเห็นหน้าปุ๊บรู้เลยว่ามันมาจากกลุ่มทุนมันกินเงินเดือนกลุ่มทุนจริงๆแต่ขิงเนี่ยยังไม่ใช่ทีนี้ความยากของขิงคืออย่างนี้คือเขาไม่ได้เป็นตัวแทนกลุ่มทุนพลังงานโดยตรงไม่เคยอยู่ในบัญชีเงินเดือนของกลุ่มทุนพลังงานโดยตรงแต่เขาจะกล้าทำงานแบบเป็นอิสระจากกลุ่มทุนพลังงานไหมล่ะคือการที่ไม่เคยกินเงินเดือนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้อยู่อันเดอร์กลุ่มทุนตลอดเวลาใช่ไหมสิ่งนี้ขิงจะต้องทำให้คนไทยเห็นแล้วว่าคุณเป็นรัฐมนตรีพลังงานที่เป็นเอกราชจากกลุ่มทุนพลังงานหรือเปล่าเพราะในรอบหลายปีที่ผ่านมาเรามีรัฐมนตรีพลังงานที่เคยกินเงินเดือนกลุ่มทุนพลังงานชื่ออยู่ในเพโลของกลุ่มทุนพลังงานกลุ่มทุนพลังงานส่งเข้ามาก ลุ่มทุนพลังงานส่งเข้ามาขิงเนี่ยชื่อคงไม่ได้อยู่ในเพโลบัญชีรายจ่ายของกลุ่มทุนแต่คุณจะกล้าประกาศเอกราชจากกลุ่มทุนพลังงานที่เป็นสปอนเซอร์พรรคแกนนำรัฐบาลหรือเปล่าจำได้ไหมคุณพีรพันธ์พูดว่ายังไงกลุ่มทุนพลังงานถอนตัวจากพรรครวมไทยสร้างชาติไปอยู่อีกพรรคหนึ่งแล้วขนคนไปเข้าอีกพรรคหนึ่งหมดแล้วจาก35เหลือ2 คนคุณคิดว่าคุณเอกนัทพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะสุดซอยไหม ผมคาดหวังให้สุดแล้วกันนะครับอย่างผมเห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรจน์ครับว่าถ้าเราต้องคาดหวังเนี่ยเราควรจะคาดหวังให้รัฐมนตรีพลังงานเนี่ยทำงานเป็นอิสระจริงๆนะครับซึ่งถ้าผมเชื่อตามที่คุณเอกนัทได้มีการอภิปรายถึงตัวเองเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับท่านก็มีการพูดถึงว่าอยากจะฝากรัฐมนตรีท่านใหม่ให้มีความกล้าหาญในการทำงานมากขึ้นกล้าหาญที่จะชนกับนายทุนพลังงานมากขึ้นผมก็คิดซะว่าท่านสะกดจิตตัวเองแล้วกันว่าจงมีความกล้าหาญจงมีความกล้าหาญในการที่จะเข้ามาทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆนะครับอย่างที่พี่เทพไทยพูดครับว่าในวงการพลังงานเค้กมันก้อนใหญ่มากนะครับถึงแม้จะเป็นกระทรวงที่มีขนาดเล็กที่สุดได้รับงบประมาณเนี่ยน้อยที่สุดครับแต่ว่าถ้าเราไปดูเรื่องของสัมปทานโรงไฟฟ้าการค้าน้ำมันการค้าก๊าซธรรมชาติทุกอย่างมันคือผลประโยชน์ทั้งหมดผมก็คาดหวังว่าคุณขิงคุณเอกนัทเนี่ยจะเข้ามาดูแลแล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเอกนัทท่านรัฐมนตรีเป็นการส่วนตัวก่อนหน้านี้เพราะสอบถามท่านว่าจะมีคิวสะดวกมาเมื่อไหร่ยังไงนะครับก็ถามประเด็นเดียวกันนะจะสุดซอยไม่บอกพี่ครับไม่ได้สุดซอยครับแต่ทะลุถังครับไปสุดถังใช่ไหมที่เขาพูดแต่จริงๆเขาบอกทะลุถังเลยเอาอย่างนี้อันนี้คือท่านพูดนะซึ่งหมอก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะทำไม่ทำอะไรก็ว่ากันไปนะรอให้ทำนะฮะรอให้ทำนะฮะคุณผู้ชมแต่ขออนุญาตนิดนึงผมขอไปเรื่องอื่นต่อเดี๋ยวจะได้ครบประเด็นครบถ้วนนะครับอย่างนี้คือข้าวของมันพาเรดกันขึ้นราคากันอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่มันมีข้อมูลที่อยากจะเล่าให้ฟังอันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานที่ทำข้อมูลมาให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ชาวบ้านประสบปัญหาเรื่องอะไรไหมฮะ
ก๊าซหุงต้มไม่เต็มถังที่เราพูดถึงสุดถังทะลุถังเนี่ยแต่จริงๆก๊าซหุงต้มไม่เต็มถังเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนี้กระทรวงพลังงานเขาก็พยายามที่จะช่วยชาวบ้านนะครับยืดเวลาอุดหนุนราคาก๊าซหุงต้ม LPG ถัง15 กิโลกรัมแบบนี้เนาะออกไปอีกประมาณสัก2 เดือนเต็มๆนะก็คือลากยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมแหละคุณผู้ชมสิ้นเดือนพฤษภาคมแต่ปัญหามันมีอยู่ว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็รับสายร้องเรียนจากชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะคุณเทพไทยอาจารย์ศรีโรจน์คุณสุประโชติบอกว่าไอ้ก๊าซที่ซื้อมาเฮ้ยทำไมมันหมดไวกว่าปกติวะเราก็ใช้ประมาณนี้แต่ทำไมแต่ก่อนสมมติใช้ประมาณสัก2 เดือนนี่ทำไมมันเดือน1 เดือนครึ่งก็หมดแล้ววะงานนี้กรมการค้าภายในก็ลงพื้นที่ปรูพรมนะครับคุณผู้ชมแล้วไปแจ็คพอตแตกคุณผู้ชมครับไปเจอข้อมูลฮะไปเจอพวกหัวหมอฮะแอบโกงน้ำหนักก๊าซฮะแยกเป็นระดับประมาณนี้มันทำกันเป็นหลายๆระดับนะคุณผู้ชมฟังข้อมูลระดับแรกก่อนระดับโรงงานบรรจุเลยคุณสุประโชติไปโป๊ะแตกกันที่นนทบุรีและอยุธยาครับนี่คือแค่2 ที่ที่เจอนะอาจจะมีมากกว่านี้เจ้าหน้าที่ไปเจอก๊าซบรรจุไม่เต็มถังครับจับได้คาหนังคาเขาถึง57 ถังที่ไม่เต็มถังคุณผู้ชมประชาชนเราเดือดร้อนกันเรือหายวายวอดแต่นี่เขามาทำกันแบบนี้มันคืออะไรฮะซ้ำเติมประชาชนใช่หรือไม่นี่คือระดับโรงบรรจุก๊าซนะฮะคุณผู้ชมไปต่อกันที่ระดับร้านส่งรายใหญ่ใช่ไหมบรรจุเสร็จก็ส่งให้ร้านส่งรายใหญ่ไอ้ร้านส่งรายใหญ่ที่ยโสธรขอนแก่นและชลบุรีฮะเจอที่3 จังหวัดไปเจอขายก๊าซหุงต้มไม่เต็มถังเหมือนกันจะพูดภาษาจีนทำไมเนี่ยไม่เต็มถังเหมือนกันครับโดนเจ้าหน้าที่สั่งอายัดของทันทีฮะนี่คือระดับร้านส่งใหญ่มาต่อฮะร้านส่งใหญ่เขาต้องส่งให้ร้านค้าปลีกระดับร้านค้าปลีกครับไปเจอที่ปทุมธานีฉะเชิงเทราและสตูลฮะไม่รอดเช่นเดียวกันไปตรวจเจอน้ำหนักหายครับก๊าซหุงต้มไม่เต็มถังเช่นเดียวกันคิดดูฮะนึกภาพดูโปรดิวเซอร์คุณโบก็บอกพี่คิดดูเฮ้ยไอ้ก๊าซเนี่ยมันอยู่ในถังทึบนะเว้ยเหล็กทึบนะพี่มองก็ไม่เห็นนะเวลาเด็กส่งก๊าซขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมก็อยู่ข้างหลังอ่ะพวกมาปุ๊บมาถึงหน้าบ้านเอาไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเข้าครัวไปใส่ปุ๊บทำเราจะช่างมันไหมไม่เคยมีใครช่าง ใครมันจะช่างก็ใช่บ้านแต่ละบ้านไม่มีตาช่างด้วยแล้วมันมาเนี่ย15 กิโลหมายถึงว่าไอ้ถังมันมีน้ำหนักอยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าไอ้จำนวนก๊าซที่มันอยู่ในถังมันควรจะ15 กิโลใช่ไหมแล้วคราวนี้พ่อค้าแม่ค้านะชาวบ้านเขาซื้อไปตอนนี้มันก็เลยมาเจอข่าวแบบนี้มันระแวงกันไปหมดหรือเปล่าเนี่ยแล้วทำยังไงคือเราเอาไงเอาที่ชั่งน้ำหนักที่ชั่งน้ำหนักตัวทุกวันนะคุณผู้ชมมาอุ้มถังแก๊สแล้วก็มาทั่งหรือไงวะมันทำไม่ได้อยู่แล้วไงรัฐบาลคือมันก็ต้องไปถามรัฐบาลว่าปล่อยให้มันมีการโกงอย่างนี้ได้ยังไงคือไอ้คนที่โกงก๊าซพวกนี้มันก็ไม่ต่างกับโรงกลั่นกับจ็อบเบอร์กับเรือบรรทุกน้ำมันโกงน้ำมันไงคือประเทศนี้มันมีคนที่โกงเอาเปรียบคนไทยด้วยกันในช่วงสงครามเนี่ยตั้งแต่รายใหญ่จนถึงรายย่อยแล้วไอ้การโกงระดับคนขายก๊าซนี่มันคือระดับเกือบจะเป็นกลุ่มล่างสุดของห่วงโซ่พลังงานแล้วว่ามันโกงระดับรายย่อยคือกลุ่มขายก๊าซถังละ15 กิโลอ่ะแล้วรัฐบาลปล่อยมีการโกงได้ยังไงคุณสุปจีอยู่ไหนอ่ะแต้มอยู่ไหนอ่ะทำอะไรอยู่วะ คือถ้าให้ประชาชนช่างประชาชนก็ช่างไม่ได้หรอกมันต้องตรวจสอบที่ต้นทางเพราะของแบบนี้ถ้าต้นทางโกงปลายทางมาโกงแก๊สเนี่ยนะแก๊สนี่มันไม่ได้ว่าเป็นเหมือนน้ำมันนะน้ำมันอาจจะบิดออกไปใส่น้ำมันอื่นแก๊สเนี่ยคุณจะไปถ่ายไปใส่อะไรวะผมว่าใส่ยากอยู่นะเพียงแต่ว่าต้นทางมันไม่เต็มน้ำหนักมันไม่เต็มปลายทางที่ขายก็น้ำหนักไม่เต็มเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากระทรวงพาณิชย์จะคุมน้ำหนักนะจะคุมเรื่องแม่โกงนะคุณก็ต้องคุมที่ต้นทางคุมที่ไอโรงบรรจุเนี่ยโรงขนาดใหญ่เนี่ยจากต้นทางคุณมันบรรจุให้มันครบก็มันจะแก้ปัญหาได้ไงแล้วการนี้กระทรวงพาณิชย์มันปล่อยปละละเลยหรือเปล่าล่ะตอนนี้เขาตรึงราคาอยู่ที่ 423 บาทต่อถัง15 กิโลกรัมจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมคือ31 พฤษภาคมเขาตรึงอยู่นะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคุณสุประโชคนึกออกว่ามันนี่คือแบบมันเหมือนเป็นเรื่องใหญ่นะมันเรื่องใหญ่นี่ครับมันประชาชนคือชาวบ้านร้านค้าที่ผัดข้าวแกงที่ขายคือเขามันโกงไประดับรายย่อยเลยไงเฮ้ยนี่มันเหนื่อยเลยนะคุณสุประโชคนี่ไปยังไงต่อเนี่ยเรื่องของกรมการค้าภายในเนี่ยผมคิดว่าการลงตรวจเนี่ยลงแค่ครั้งเดียวอาจจะไม่พอมันต้องเป็นการลงตรวจแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าฮะแล้วก็อาจจะอ้างอิงจากที่อาจารย์ศิโรจน์พูดว่ามันต้องไล่ระดับขึ้นไปเลยครับจากรายย่อยขึ้นไปรายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงโรงบรรจุก๊าซขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการตรวจว่าปล่อยก๊าซออกมาครบหรือเปล่าปล่อยไปที่ไหนบ้างลักษณะคล้ายๆกับน้ำมันครับส่วนเรื่องของราคาเนี่ยผมมีความกังวลมากว่ามันจะมีการปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าเงินที่ใช้ในการตึงราคาก๊าซ LPG เนี่ยก็มาจากกองเดียวกับที่ใช้เงินอุดหนุนน้ำมันคือกองทุนชดเชยน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้เราก็รู้ว่ามันติดลบเนี่ยหลัก 50,000 ล้านบาท
ใช่ไหมครับผมกังวลว่าถ้ากองทุนมันแบกรับไม่ไหวแบกรับทั้ง2 ทางไม่ว่าจะเป็นต้องเอาเงินไปโปะน้ำมันเอาเงินไปโปะก๊าซหุงต้มเนี่ยก๊าซหุงต้มมันจะดีขึ้น ใช่ คือไอ้ที่เขาตรึงราคาน้ำมันคือราคาก๊าซเนี่ยมันคือแค่ราคาก๊าซนะฮะแต่จริงๆเวลาเขามาส่งเนี่ยมันมากกว่า423 บาท ใช่ใช่ เพราะมันจะมีค่าขนส่งค่าอะไรอีกนะแล้วน้ำมันมันก็ขึ้นด้วยนะตอนนี้เนาะ ใช่ แต่ก่อนอาจจะมีบวกค่าส่ง50สมมติบวกค่าส่ง50 บาท ตอนนี้มันคิดเป็น100แล้วนะเท่าตัวเอาดีกว่าเพราะน้ำมันมันขึ้นเท่าตัว ใช่ โอ้โหมันเหนื่อยนะเนี่ยพี่เทพไทยผมว่ามันจะไปยังไงต่อเนี่ย ผมว่าในประเด็นนี้อาจจะต้องดูก็คือว่าพอราคาก๊าซมันมีแนวโน้มจะขยับนะครับแล้วก็กลุ่มคนขายก๊าซเขารู้สึกว่าเขามีโอกาสค้ากำไรเนี่ยนะครับเราก็จะเจอการที่ก๊าซไม่เต็มอย่างนี้มากขึ้น ซึ่งตอนนี้มันหลายกิจการก็เริ่มเกิดนะครับอย่างพวกรถพุ่มพวงนะครับน้ำมันมันแพงใช่ไหมข้าวของต่างๆนานามันแพง พวกรถพุ่มพวงเนี่ยเขาก็ต้องให้ข้าวของต่างๆในถุงกับคนที่ซื้อจากเขาเนี่ยเขาก็ต้องให้ลดลงแล้วนะแต่ของเคสรถพุ่มพวงไม่ใช่การโกงนะแต่ว่ามันมาจากการที่เขาถูกบีบด้วยสภาพเศรษฐกิจไงน้ำมันแพงผักแพงแตงกวาแพงค่าขนส่งแพงเอาของไปขายตามบ้านเนี่ยสมมติซื้อ20 บาทเคยได้แตงกวา3 ลูกตอนนี้เหลือแค่2 ลูกมันกระทบคนจนไปหมดแล้วตอนนี้อย่างเงี้ยที่เราพูดเรื่องนี้มันคือปากท้องแบบเพียวๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นการด่าหรือตำหนิรัฐบาลแต่ให้เห็นสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวที่ผมคุยกับคุณสุประโชตินอกรอบเหมือนกันก็คือว่าเดี๋ยวคอยดูปุ๋ยแล้วเดี๋ยวคอยดูสินค้าเกษตรใช่สินค้าเกษตรจะมีปัญหาหลังจากนี้ใช่พลาสติกใช่ไหมจะไม่สวยงามใช่ใช่ไหมออกดอกออกผลไม่เต้าเต็มที่เพราะว่าปุ๋ยมันขาดไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยอันนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่ และเราเป็นประเทศคืออะไรฮะประเทศเกษตรนึกออกปะมันตอนนี้มันกระทบไปหมดเลยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันไม่ใช่เรื่องของแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวแล้วนะคุณก็ค่าน้ำมันแพงมันคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในระบบนิเวศของการใช้ชีวิตของเรามันจะมีแต่เพิ่มขึ้นนั่นคือสถานการณ์ความเป็นจริงผมถึงรู้สึกไงครับว่าผมเห็นโพสต์ของคุณอนุทินเนี่ยผมมาผิดหวังนะครับเพราะโพสต์ของคุณอนุทินเนี่ยมันมาช้าไป2 อาทิตย์ไอ้สิ่งที่คุณอนุทินโพสต์เรื่องการปรับตัวเนี่ยควรจะพูดเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วหรือ3 อาทิตย์ที่แล้วแต่วันนี้สิ่งที่คุณอนุทินพูดคือการทำให้เห็นว่าวันนี้ประเทศมีปัญหาอะไรนะครับในอนาคตของอะไรที่จะขาดปุ๋ยขาดจะทำยังไงพลาสติกขาดจะทำยังไงนะครับยาขาดจะทำยังไงน้ำมันไม่พอจะทำยังไงแก๊สไม่พอจะทำยังไงแล้วคุณอนุทินจะแก้ปัญหายังไงซึ่งโพสต์ยังไม่มีพูดเรื่องพวกนี้เลยแต่ผู้นำประเทศอื่นเขาพูดไงครับคาดหวังว่าท่านเอกนิติท่านสุปจีเพราะท่านสุปจีอยู่คตรด้วยนะฮะถูกต้องไหมฮะกับท่านเอกนัทด้วยอยู่ในคตร3 คนไงฝ่ายการเมือง3 คนเข้ามาอยู่ในนี้เอกนิติสุปจีขิงคาดหวังว่าในวันข้างหน้าหลังจากที่แถลงนโยบายอะไรเสร็จน่าจะมีอะไรออกมาอย่างชัดเจนก่อนสงกรานต์นี่คือโรดแมพของประเทศว่ารัฐบาลจะสู้กับปัญหารอบนี้ยังไงนั่นแหละอันนั้นวัดกันตรงนั้นเลยปุ๋ยจะเอาจากไหนมาเมษาคุณสุปจีตอนแรกปุ๋ยถึงสิงหาตอนนี้บอกแล้วว่าเมษาหมดคำถามที่รัฐบาลต้องตอบก่อนเมษาคือรัฐบาลจะเอาปุ๋ยมาจากไหนสิงคโปร์เขาตอบแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะไปดีลกับใครยังไงพลาสติกจะทำยังไงตอนนี้ถุงพลาสติกกล่องพลาสติกที่เวลาซื้อข้าวนะครับราคาจะขึ้นมาเป็น600แล้วนะครับขึ้นรวดเดียวเกือบ 50% แล้วนะครับรัฐบาลจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับน้ำมันนะครับจะอุดหนุนยังไงตอนนี้หลายพื้นที่รถไถนาเลิกรับงานแล้วเพราะน้ำมันแพงรถไถก็ไม่กล้าวิ่งเพราะกลัววิ่งแล้วเนี่ยขาดทุนนะครับแล้วจะไปเก็บตังค์แพงจากชาวนาก็ไม่ไหวกันเพราะว่าตอนนี้ชาวนาจะจ้างรถไถก็ไม่กล้าจ้างไอ้รถไถจะไปรับงานก็ไม่กล้าจ้างรถทัวร์ต่างจังหวัดตอนนี้หยุดวิ่งแล้วนะทินแล้วคนต่างจังหวัดไม่มีรถทัวร์เขาจะไปไหนมาไหนยังไงอ่ะแล้วนายกบอกให้ทุกคนใช้ขนส่งมวลชนนายกหรือเปล่าว่ารถทัวร์มันเจอค่าน้ำมันมันวิ่งไม่ไหวเพราะฉะนั้นไอ้โพสต์อย่างเงี้ยนะครับถึงโกรธผมถึงโกรธแทนประชาชนไงใช่ไหมครับมันถึงโกรธแทนประชาชนคือคุณให้ work from home ให้ work นึกออกไหมใช่ไหมคือให้ work from home แล้วก็ให้แบบใช้ขนส่งมวลชนแต่ว่าแบบรถทัวร์ต้องหยุดวิ่งไงใช่ไหมรถทัวร์ต้องหยุดวิ่งแล้วนายกเข้าใจเรื่องพวกนี้ไหมคุณให้ผมฝากคตรคือจริงๆคตรผมดูท่าทีของคุณเอกนิติเนี่ยผมก็โอเคนะถ้าเขาขึงขังเอาจริงเอาจังนะแต่ว่าในโครงสร้างของคตร12 คนเนี่ยมันมีฝ่ายการเมืองแค่3 คนซึ่งฝ่ายการเมืองแน่นอนที่สุดแหละมันก็จะอาจอ่อนไหวต่อกระแสความรู้สึกของประชาชนมันก็อาจจะทำตามกระแสอาจจะเป็นกดดันนะครับแต่ว่าใน12 คนเนี่ยเป็นคนเขาเรียกเป็นนักวิชาการหรือเป็นอิสระเสีย4 คนแต่ว่าข้าราชการในกระทรวงพลังงานเนี่ย5มากสุดนะ5 คนนะถ้าคุณไม่ทลายความคิดอันนี้โครงสร้างนี้ได้เนี่ยคุณก็อาจจะได้ออกมาไม่เต็มหน่วยคราวนี้มาตรการที่จะช่วยชาวบ้านยังไงบ้างเนี่ยผมก็คิดว่าบังเอิญว่าวันที่8วันที่9วันที่10นี้เขาก็จะแถลงนโยบายถึงฝากคุณสุภโชติไปก็อย่างน้อยก็ต้องตีแผ่ว่าเขาจะบริหารประเทศยังไงก็จะแก้ปัญหาอะไรบ้างใช่ไหมล่ะวันที่90แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมอ่าน5 ด้านอะไรเนี่ยนะผมคิดว่า
นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเขาต้องเป็นนโยบายหลักใช่ไหมล่ะเพราะเป็นพรรคแกนนำแต่ว่าถ้าถามชาวบ้านตอนนี้นะชาวบ้านถามว่าคุณหวังอะไรกับพรรคภูมิใจไทยบ้างที่คุณเลือกอ่ะชาวบ้านจำได้เรื่องเดียวเท่านั้นเองคือคนละครึ่งแกพูดแต่เรื่องคนละครึ่งคุณดูเวลาเขาไปหาเสียงเขาพูดเรื่องอื่นนี่ผมว่าชาวบ้านจำไม่ได้เลยนะว่านโยบายอะไรบ้างนะของพรรคภูมิใจไทยนะเพราะฉะนั้นที่เลือกเขาไม่ได้เลือกพรรคภูมิใจไทยด้วยนโยบายนะเขาเลือกด้วยปัจจัยอื่นแต่ว่าไม่อยากพูดเดี๋ยวฟ้องมูอีกปัจจัยอะไรครับ ไม่ถามเอาอย่างนี้เอาอย่างเงี้ยนโยบายไม่มีแคนดิเดตนายกไม่ดีเบตแต่ว่าคะแนนมาที่1เนี่ยคุณว่าได้เพราะอะไรตามคุณหน่อยดิได้เพราะอะไรฮะรู้ไหมรู้เหรอให้ขยิบตาอยู่รู้ไหมถามผมเหรอเฮ้ยผมเป็นสื่อเราไม่แสดงความคิดเห็นเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมมาดูสำรวจดูสิทธิโพลนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงโพลของทั้ง3รัฐมนตรีถูกต้องไหมครับที่คราวนี้มาดูสิทธิโพลกันหน่อยสงกรานต์นี้ครับประชาชนบอกว่าไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ข้าวของขึ้นราคาในช่วงนี้ทางสวนดุสิตโพลของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นเรื่องสงกรานต์ 2569 กับวิกฤตพลังงานและค่าครองชีพจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 1,272 คนระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายนนะครับโดยจากผลสำรวจพบว่าประชาชนกว่า 61.32% รู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากโดยเฉพาะสินค้าจำเป็นที่แพงขึ้นจนเริ่มรับไม่ไหวนี่ฮะคุณผู้ชมดูอินโฟกราฟิกคุณผู้ชมดูตรงนี้เลยก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะว่าทำไมประชาชนคงรู้สึกอย่างนี้นะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมแล้วกันแต่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ฮะเมื่อคืนวันที่ 5 ที่ผ่านมาเมื่อคืนเมื่อวานนี้นะเมื่อคืนเนี้ยโพสต์ข้อความที่หน้าเพจของตนเองระบุว่าขอความรู้ครับใครทำธุรกิจอะไรอยู่อยากถามว่าตอนนี้ต้นทุนวัตถุดิบค่าขนส่งนะต่างๆนานาเนี่ยอะไรขึ้นมาบ้างหนักหนาสาหัสแค่ไหนอยากเห็นภาพรวมของธุรกิจครับปรากฏว่ามีคนคอมเมนต์กันเข้ามาตอนนี้น่าจะเกิน700 กว่าคอมเมนต์แล้วเนาะแล้วก็มีการอธิบายว่าตนเองประสบเจอกับปัญหาอะไรบ้างยกตัวอย่างนะคอมเมนต์ที่1บอกว่าที่นอนหมอนผ้าโรงงานค่ะที่นอนขอไปที่นอนเถียงมันเนอมาจากสุพรรณโทษทีขออภัยที่นอนหมอนผ้าโรงงานและงานโรงแรมค่ะเขาอยู่โรงแรมนะขึ้นทุกสิ่งค่ะต้นทุนมองไปทางไหนก็ขึ้นราคาแต่ร้านเรารับจบแบกไปก่อนค่ะเกรงใจลูกค้าไม่อยากผลักภาระให้ใครคอมเมนต์ที่2ครับบอกว่าขายกะหรี่ปั๊บเนื้อทอดค่ะน้ำมันพืชขึ้นราคาลังละ30 บาทกล่องพัสดุขึ้นราคาเฉลี่ยใบละ50 สตางค์ใช่ไหมเนี่ย50 สตางค์ปะอันนี้ไม่มีนะค่าขนส่งพัสดุเพิ่มขึ้นกล่องละ3 บาทแต่ของยังต้องขายราคาเดิมค่ะหรือแม้แต่กระทั่งอีกท่านหนึ่งบอกว่ารถไถนาจังหวัดพะเยาเคยรับได้ละ900 บาทตอนนี้ราคาน้ำมันลิตรละ32ตอนนั้นราคาน้ำมันลิตรละ32ตอนนี้51ยังไม่เสด็จน้ำว่าจะรับไถไร่ละเท่าไหร่รอดูสถานการณ์คุณผู้ชมคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันครับของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ซึ่งมันอาจจะไปสอดคล้องกับของสวนดุสิตโพแล้วเนี่ยอู่สีรถทินเนอร์แลกเกอร์สีขึ้นหมดครับคือเอาเป็นว่าตอนเนี้ยขึ้นกันทั่วหน้าเลยครับใช่เมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆก็ราคาขึ้นหมดแหละคุณเมื่อวันศุกร์ผมมีโอกาสได้ไปพบบุคคลท่านหนึ่งที่ทำธุรกิจโลจิสติกแต่ผมขอไม่บอกนะเป็นใครพูดไปก็รู้จักทั่วประเทศโกรธมากบอกพี่ผมโกรธมากน้ำมันขึ้นอย่างนี้ผมโกรธมากค่าขนส่งผมขึ้นบานแต่ผมขึ้นราคาขนส่งไม่ได้ขาดทุนก็ต้องทำใช่เขาพูดถึงผมอย่างนี้เลยเจอหน้าตอนแรกนะผมไม่ได้เจอนานเจอมาปุ๊บพี่สวัสดีครับแล้วก็อธิบายผมฟังผมเหรอให้มันขึ้นขนาดโอ้โหพี่แล้วผมขึ้นราคาลูกค้าได้มันขึ้นไม่ได้ใช่แต่ราคาขนส่งมันขึ้นใช่วันนี้คนค้าขายบ่นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับแม่ค้าบ่นเหมือนกันหมดว่าน้ำมันขึ้นถุงขึ้นกล่องขึ้นแต่ขึ้นราคากับลูกค้ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะใช้วิธีให้ปริมาณให้มันน้อยลงคือมันคือการปรับตัวเท่าที่ประชาชนจะทำได้ไง
แต่รัฐบาลจะทำอะไรเนี่ยมันต้องกลับไปสู่เรื่องเดิมที่เราคุยกันว่ารัฐบาลจะปรับภาษียังไงใช่ไหมถ้าคุณตัดเรื่องภาษีออกไป ตัดเรื่องค่าการกลั่นตัดเรื่องของค่าการตลาดนะครับตัดเรื่องค่าขนส่งไปเนี่ยราคาน้ำมันมันลงทันทีไงเพราะถ้าคุณไม่ทำเรื่องน้ำมันนะครับคุณไม่ทำเรื่องต้นทุนไม่ทำเรื่องภาษีเนี่ยยังไงวงจรนี้มันไม่จบ งั้นผมถามอาจารย์นิดนึงสมมติน้ำมันลงนะคุณสุประโชติเดี๋ยวแสดงความคิดเห็นด้วยนะพี่พอตอนนี้ราคามันขึ้นใช่ไหมแต่พอต้นทุนน้ำมันมันลดลงอะราคามันจะปรับลงไหม ไม่ลงอยู่แล้ว ไม่ลงดิ ไม่ลงอยู่แล้ว คืออะไรขึ้นแล้วมันลงยากคุณ คือต่อไปถ้าสมมติ ก็ ว่า ถึ ส งบ ถา อก น ว่าเราต้ กา อง รณ์ ถึงบอกว่าเราจะต้องอยู่อย่างนี้ไง แต่ว่าตอนนี้มันต้องเร่งตัดตั้งแต่วงจรนี้ก่อน ก็ต้องอั้นให้มากที่สุดไงคุณ ใช่ คือต้องอั้นในมากที่สุดก็เพราะอะไร เพราะคุณก็ตัดต้นทุน ผมก็บอกแล้วว่าคุณยอมกัดฟัน 3 เดือนนี้นะ ตัดภาษีรัฐบาลต้องเสียรายได้เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันต่ำให้มากที่สุด เพื่อที่จะคุมสินค้าทุกอย่างได้ แล้วพอคุมสินค้าได้ทุกอย่างมันฝนตกทั่วฟ้าทุกคนก็จะได้รับอานิสงส์เหมือนกันหมด แต่คุณปล่อยให้สินค้ามันราคาสูง และคุณไปเยียวยาให้บัตรคนจนคนละ100อย่างเงี้ยมันจะทำอะไรได้ซื้อหมากซื้อพลูคนแก่วันละ3 บาทอย่างเงี้ยคุณ แล้วพอน้ำมันมันลดลงปุ๊บราคาสินค้ามันไม่ลด มันไม่ขยับ เพราะฉะนั้น ไง มัน ก๋ ต้ ว อย ง เตี๋ยวมันจะขยับได้ยังไงอะคุณ มันต้องฟรีซไงครับ คือเอาอย่างนี้ผมว่ารัฐบาลต้องทำใจเลยว่า ถ้าคุณยอมตัดภาษีเนี่ยคุณจะเสียรายได้เข้าคลังอย่างน้อยเดือนละ 12,000 ล้าน คือ 1 บาทที่ลดเนี่ยเสียรายได้ประมาณ 2,000 ล้านเพราะฉะนั้นถ้าคุณลด 6 บาท คุณเสียประมาณ 12,000 ล้าน 12,000 ล้านมันดูเยอะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเทียบกับเงินที่รัฐบาลอัดฉีดเพื่อช่วยคนเนี่ยนะ 12,000 ล้านมันน้อยกว่าเยอะนะ คือถ้าคุณปล่อยให้ราคาน้ำมันขึ้นแล้วคุณเสียภาษีแบบ 12,000 ล้านเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายอื่นประชาชนมันแพงขึ้นทุกวันไงคือวันนี้รัฐบาลต้องยอมกรีดเนื้อตัดใจไปเลยว่า 12,000 ล้านที่เคยได้จากภาษีน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะไม่ได้ แล้วมันจะไปบรรเทาภาระของประชาชนให้มันเบาลง ไม่อย่างนั้นคุณเยียวยาประชาชนอ้วกอะครับคือคุณจะเยียวยาคนเดือดร้อนทั้งหมดที่เราอ่านกันมาคุณจะเยียวยาเขายังไง คุณจะเยียวยาลงรถยนต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือพยายามที่จะ รัฐบาลต้องใจ ฟรี เด็ด ซราคาให้ได้ ใช่ ให้ได้นานที่สุด ใช่ เพราะถ้าคุณไม่ยอมใจเด็ด ไม่ยอม ยอมกลืนเลือดเดือนละ 12,000 ล้านไอ้สิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยคือคนประชาชนเป็นคนจ่ายนะแต่ถ้ารัฐบาลยอมตัด 12,000 ล้านประชาชนไม่เดือดร้อนไงมันคือทางเลือกของประเทศเนี่ยครับว่าคุณจะเลือกเส้นไหนอย่างเวียดนามใช่ไหมครับหลายประเทศเขาเลือกเส้นทางนี้คือรัฐบาลเลือกที่จะเดือดร้อน เพื่อเบาความเดือดร้อนของประชาชน แต่บ้านเราในกลับกันรัฐบาลไม่ยอมตัดรายได้ตัวเองปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนแล้วรัฐบาลจะไปเยียวยาวันละ3 บาท คิดเห็นยังไงในประเด็นนี้ เห็น แล้วเดี๋ยวผมมีประเด็นที่ตั้งใจจะถามคุณเกี่ยวกับเรื่องของพรรคประชาชนด้วย ได้ครับ เห็นด้วยครับ คืออย่างแรกผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยตอนนี้มันวิกฤตมันไปไกลมากๆแล้วใช่ไหมครับ ครับ การตัดภาษีออกเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งที่ควรทำทันทีเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อืม แต่ว่าตัดภาษีอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังไม่มากพอ ครับ ถ้าเรายังมีน้ำมันไหลรั่วออกจากระบบใช่ไหมครับ เรื่องของไอโม่การกักตุนเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี้มันก็ยังมีอยู่ เพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบราคาน้ำมันที่ขายในประเทศไทยกับประเทศอื่นๆ เพื่อนบ้านเนี่ย ครับ เราก็ยังขายถูกกว่าประเทศอื่นๆ ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ครับ รัฐบาลควรทำไปพร้อมๆกันครับคืออุดรอยรั่วกับลดภาษีนะครับแล้วเราก็มีมาตรการอื่นๆที่ออกมาที่เราพูดกันตั้งแต่แรกคือเรื่องของค่าการกลั่นที่มันตอนนี้มันสูงเกินไป ถ้าทำ3อย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างนี้คุณผู้ชมผมว่าทั้ง3ท่านก็เห็นตรงกันแหละว่าสถานการณ์แบบเนี้ยเราคงต้องอยู่กับ new normal ใช่ มันคือ new normal จริงๆนะฮะ ใช่ คือ new normal เพียงแต่เราจะต้องรับสภาพและปรับตัวยังไงกับ new normal คุณผู้ชมครับ ผมใช้คำนี้ด้วยทีนคือมัน backward new normal คือเป็น new normal เชิงถดถอย เราต้องเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบเนี้ยที่ยาวมากนะครับเพราะว่ารอบนี้ห่วงโซ่การผลิตมันพังหมด แล้วโจทย์ใหญ่กลับไปสู่เรื่องเดิมคือผมก็เรียกร้องจากรัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลมันต้องมีฉากทัดแล้วว่าสินค้าต่างๆนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆรัฐบาลจะหาจากไหนมาเติม นี่คือโจทย์ของคนที่ได้เป็นรัฐบาล ครับ ที่มันยากแต่ว่าคุณต้อง ก็ต้อง ท ทำ ำ คุณผู้ชมครับ อย่างนี้ฮะมีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาก่อนหน้านี้บอกว่าวันนี้พรรคส้มถ้าพรรคส้มเป็นรัฐบาล ถามคุณเลยนะ ถ้าวันนี้พรรคส้มเป็นรัฐบาลเนี่ยเผลอๆสถานการณ์หนักกว่านี้อีก คิดเห็นอย่างไรกับคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่เข้ามาในรูปแบบนี้นี่คือข้อที่1ข้อที่2ทำไมพรรคประชาชนในช่วงนี้ อันนี้ผมก็พูดในรายการก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีด้อมส้มก็มาถล่มผมนะครับแล้วก็บอกว่าผมพูดว่าทำไมพรรคประชาชนเหมือนช่วงเนี้ยไม่ฟีลไม่เต็มสูบเหมือนช่วงก่อนๆไม่มาเป็นแพ็คไม่ชัดเจนไม่หนักแน่นไม่แบบมาเป็นกุลุตในการจับเรื่องพลังงานเหมือนกับเรื่องอื่นๆ เช่นสแกมเมอร์เรื่องกัมพูชาทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นี่คือ2คำถามถามทั้ง3ท่านเลยนะฮะแต่แน่นอนต้องให้พรรคประชาชนเป็นคนตอบหลักๆแต่ผมก่อนที่จะไป เป็นพรรคประชาชน พรรคประชาชน แล้วก็
อะไรนะน้องคุณเราลงบัญชีรายชื่อ นี่ยังไม่เลิกน้องคุณลงบัญชีรายชื่อกับเขาผมไม่ได้เกี่ยวอะไร น้องคุณลงบัญชีรายชื่อ คุณอยู่ประชาธิปัตย์เทพไทย ก็ผมอยู่ ผมรู้ทันคุณน่ะประชาธิปัตย์ ใจเย็น 10 ปีน้องคุณลงบัญชีรายชื่อ ใช่ผมว่า จะประโยชน์อะไรอีก ผมสิทธิ์เก่าประชาธิปัตย์ผมก็ยอมรับนี่ใช่ไหมผมก็ น้องคุณลงบัญชีรายชื่อเขาจริงไหม จริง จบ จบอันนี้แซวกันเล่นแซวกันเล่นแต่ขออนุญาตคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่จะมาฟังคำตอบนะฮะเพราะมันจะเป็นไฮไลท์คำถามของวันนี้ที่ คุณถามเขา หมดจบเลย อาจารย์ เฮ้ยทินเคยเห็นเทพไทยโดนแบบนี้จากใครไหม ไม่มี แล้ว แล้วผมมันเกี่ยวอะไรกับผม น้องก็น้องนี่ผมไม่ เลิกลัก คือน้องผมเนี่ยลงพรรคส้มอีกคนหนึงลงประชาธิปัตย์อีกคนลงรวมไทยสร้างชาติ ลงทุกพักเลย ลงทุกพรรคมันผมว่าไม่เกี่ยวไงผมก็พูดได้ทุกพรรค แต่ส่วนอาจารย์ศิโรจน์โทษนะ พี่เทพไทยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย อาจารย์ศิโรจน์ เลิกลักแล้ว คุณองค์อาจคำไพบูลย์ท่านก็ประชาธิปัตย์นะ อ๋อใช่โอเค แต่ผมวิจารณ์ประชาธิปัตย์ไงแต่เขาไม่วิจารณ์ไง ผมวิจารณ์ทำไมจะผมไม่ ตอนประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลปี 53 ผมวิจารณ์ทุกวันนะครับ โอเคเอาอย่างนี้คุณผู้ชม พี่ผมเป็นรัฐมนตรีผมยังวิจารณ์เลยครับ ขออนุญาตแนะนำเนี่ยเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้ยเจ็บคอต้องอมนิดนึงนะฮะแต่หลังจากอมแล้วผมว่าผมต้องมอบอันนี้ให้พี่เทพไทยก่อนเลยนะฮะดมยาดมก่อนเลยยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะฮะอาจารย์ศิโรจน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่เอาของผมไหมช้ำด้วยเนี่ย พอแล้ว เอานะไม่เอานะเอาไปฝากน้องไหม โอเค แต่วันนี้ขอแนะนำจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณอ้วยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้พี่เทพไทยเขาอาจจะต้องใช้นะเพราะเขาท้องอืดท้องเฟ้อด้วยหลังจากดมยาดมไปเสร็จนะจังหวะนี้นะคุณผู้ชมครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากครับภูมิใจนำเสนอยาท่าน้ำขาว49 บาท ผมไม่ต้องอืดหรอกเพราะผมได้พูดแล้วไอ้คนที่ท้องอืดเนี่ยที่ยังไม่ได้เชียร์เนี่ยพวกไม่ได้เชียร์เนี่ยอาจจะท้องอืดหน่อย ผมระบาย มีคุณผู้ชมถามผมว่าทำไมผมไม่ช่วยพี่ทำไมปล่อยให้พี่โดนอาจารย์ศิโรจน์แต่มีคนบอกว่านะอาจารย์ศิโรจน์โดนเส้นใช่ไหมหัวเราะกันมันมากเลยครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมให้พี่เทพไทยเอาไหมครับต้องให้อาจารย์ศิโรจน์เพราะว่าท้องอืดไม่ได้พูดผมได้ระบายแล้วมีปัญหาตอนนี้คุณสุภโชติบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเรามีข้าวกลางอะไรวะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณต่อกันเลยนะครับผงปรุงรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งนะครับแล้วมอบให้ทั้ง3ท่านนะฮะนี่ของดีจากรสหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตรงนี้วางอะไรเนี่ยนะครับสวยงามนะครับจากรถหนึ่งฮะอาจารย์ครับอาจารย์ศิโรจน์ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะฮะต่อกันที่อันนี้ผมว่าเช้าเนี่ยพี่ต้องโดน อาจารย์ศิโรจน์กับพี่เทพไทยพี่สุภโชติอันนี้ฮะฟาร์มเฮาส์ครับ Royal Bread สไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของฟาร์มเฮาส์คุณภาพทุกคำจริงๆอร่อยแบบพรีเมียมยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Premium นะครับอันนี้คือ Royal Whole Wheat ครับขนมปัง Whole Wheat เนื้อนุ่มสไลด์หนาที่สุดเลยนะฮะของ Farmhouse หอมทะลุถุงเลยนะฮะให้ท่านละ1 ถุงนะครับกินได้เลยป่ะกินได้เลยป่ะไม่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นเวลานั่งรถไปกินได้เลยป่ะพี่ช้ำอยู่ต้องรีบกินนะครับ ช้ำก็กินเบอร์โบกไม่ได้กิน ขอบคุณครับ
นะให้ท่านเลยนะครับ กินขนมปังกับใบบัวบกก็ได้นะพี่ ช่วงนี้ผมบอกเลยนะฮะหน้าร้อนอย่างนี้นะครับ Star Air ครับแนะนำครับ Star Air เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็ว เงียบมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงาน และสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า Star Air มี Air Solar Hybrid ฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line Official ของเขานะครับ ก็คือ @Star Air Air นี่มีคำว่ามีตัว E ด้วยนะฮะต่อติดท้ายด้วยนะครับ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ สามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านคุณได้ที่ www.starair.com ขอบคุณมาก ๆ นะครับ Star Air นะครับต่อกันนิดนึงไหมสั้น ๆ เดี๋ยวผมจะรอคำตอบว่าพรรคประชาชนตกลงเนี่ยในมุมมองของอาจารย์ศิโรจน์เองมุมมองของคุณเทพไทยเองว่าเหมือนเรื่องพลังงานเขาจะเงียบ ๆ ไปหรือเปล่า ไม่ค่อยมีพลังเหมือนช่วงก่อน ๆ หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวให้พรรคประชาชนพูดเองว่าตกลงมันใช่หรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับ นี่คือเซ็ตบ็อกซ์ครบรอบ 5 ปีของถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับมีรายไอเทมอยู่นี้ทั้งหมด 3 รายการด้วยกันนะครับสแกน QR Code หน้าจอครับราคาเพียง 799 บาทมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับรายไอเทมมีอะไรบ้างนะครับ1ฮะเสื้อตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าฟุตบอลเจอร์ซี่นะฮะสไตล์แบบเจอร์ซี่เราทำกับแกรนด์สปอร์ตนี่ทำกับแกรนด์สปอร์ตจริงๆราคาตั้งเขาอยู่ที่690 บาทฮะเนื้อผ้านี่คือใส่สบายพรีเมียมจริงๆนะฮะตัวนี้มีโลโก้ฮะ since 2021 next chapter นี่ครับนี่ฮะ5 ปีถกไม่เถียง The Discussion นะครับคุณสุประโชติยังไม่เคยจับลองจับดูโอ้โหเป็นไงล่ะโดนเลยเห็นไหมโดนเลยสกายเคียวโค้ดเลย799 บาทนี่นะฮะคุณผู้ชมนี่คือรายไอเทมแรกอันแรกนะครับรายไอเทม2นี่คือสติ๊กเกอร์ลิมิเต็ดนะฮะทินน้อย100 อาชีพฮะแต่จริงๆในนี้ใส่มา10 อาชีพนะคุณผู้ชมครับเป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นพิธีกรนะฮะในนี้มีไหมมีพิธีกรในนี้ไหม สติ๊กเกอร์ฮะติดเคสสำหรับมือถือได้นะฮะแล็ปท็อปหรือก็พวกiPad หรือจะไปติดในกระจกห้องน้ำก็ได้นะฮะให้ท่านสะดวกสบายตอนตื่นมานี่นะครับเสื้อยืดนี่ก็เป็นตัวเดียวที่ทินใส่จัดรายการใช่ฮะเสื้อยืดคือตัวนี้เป็นเสื้อที่ทำให้คุณทุกคนเห็นว่าทินเหมือนมีทองห้อยที่คออยู่ตลอดเวลาใช่ตัวนี้นี่นะครับนี่นะครับอย่าให้ผมถอดนะฮะคุณจะถอดใช่ไหมครับไม่ถอดครับหมายถึงแจ็คเก็ตไม่อยากเห็นถอดได้นะอีกอันหนึ่งฮะอะไรเจ้ามาจัดคืออะไร นี่คือยาดมสมุนไพรนะครับดมแล้วเถียงต่อได้อันนี้อาจจะต้องให้พี่เทพไทยดมแล้วพี่เทพเถียงต่อได้เนี่ยวันนี้แกช้ำนี่ เป็นเคสครับนี่เคสยาดมข้างในเรามีให้ด้วยนะครับก็คือจากโอแอนโอสดนะครับตรามังกรทองของดีจริงๆนะครับพร้อมกับเคสนี่นะครับไปพร้อมๆกันเลยนี่เป็นไงมีโลโก้ถกไม่เถียงอยู่ด้านหน้าตรงฝาแล้วก็เนี่ยฮะ5 ปีถกไม่เถียงนี่ของดีแล้วมีที่ห้อยเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนี่มีที่คล้องด้วยเห็นไหมใส่ข้อมือได้ใช่ครับเพราะใส่ข้อมือเลยเหรอพี่ห้อยข้อมือแต่กลัวร่วง799 บาทสกายเคียวโค้ดหน้าจอเข้ามาด้วยนะครับของพรีเมียมแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกัน โดนทัวร์ลงไปแต่ทัวร์อาจจะเป็นทัวร์ย่อมๆนะครับเพราะก็มีหลายคนก็สะท้อนเหมือนกันว่าเงียบไปแต่ผมยังไม่ฟังคุณผมฟังฝั่งนี้ก่อนได้ครับมีคนคอมเมนต์อาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยบอกว่าถ้าพรรคส้มเป็นรัฐบาลในช่วงนี้ถ้าเกิดพรรคส้มได้เป็นจริงๆนะสถานการณ์อาจจะหนักกว่านี้อีกนะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้คุณอาจารย์ศิโรจน์ก่อนถ้าถามผมไม่รู้จะตอบคำถามนี้ไงมันเป็นคำถามที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ครับแล้วมันเป็นคำถามที่มันเหมือนกับหาเรื่องด่าพรรคกาแฟเช่นสมมติผมถามว่าแล้วถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลจะเป็นยังไงเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะเป็นยังไงใช่ไหมคือคำถามนี้เป็นคำถามที่มันถามปุ๊บมันรู้จะตอบอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันยังไม่สามารถเกิดขึ้นในเวลานี้ผมว่าถ้าถามผมนะครับปัญหาปัจจุบันคือเรามีภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลนะครับแล้วภูมิใจไทยจะบริหารประเทศยังไงในเวลานี้นั่นคือโจทย์หลักของประเทศณเวลานี้มากกว่านี่คืออยากจะฟังอาจารย์ฟังพี่เทพไทยเดี๋ยวผมจะได้ถามคุณสุประโชติด้วยผมถามทุกคนพี่เทพไทยน้องตัวเองอยู่พรรคเขาจะทำยังไงจะตอบยังไงในมุมของคนไม่ถ้าทำความเห็นน้องก็ต้องไปถามความเห็นน้องนี่ความเห็นผมในฐานะนักวิเคราะห์การเมืองวิเคราะห์หน่อยฮะคือผมคิดว่าเอางี้ดีกว่าสิ่งที่ถ้าพรรคส้มเป็นนะสิ่งที่ไม่เป็นประเด็นที่เป็นแชร์กันไปไวรัลเนี่ยก็คือว่ารวยไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่น่าที่จะมีการพูดพรรคส้มจะบริหารอย่างไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมคิดว่าประชาชนเขาก็ต้องยอมรับ
ผลการบริหารของพรรคส้มนะแต่ว่าไอ้ประเภทการแนะกันแหนประเภทมาพูดแชร์กันไปไวรัลไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นพรรคส้มก็เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนก็น่าจะไม่มี เพราะว่าในพรรคส้มก็อย่างน้อยเขาก็ทลายทุนพลังงานก็ถูกทุนพลังงานฟ้อง แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าพรรคส้มเนี่ยทุนพลังงานก็ไม่ได้หนุนอะไรนะพรรคการเมืองอื่นจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าก็มีเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนพลังงาน เพราะอันเนี้ยผมว่าเป็นกรอบป้องกันคุ้มกันให้พรรคส้มเนี่ยทำงานได้ โดยคนเชื่อมั่นว่าทำได้ แต่ว่าฝีมือผลงานเท่าไหร่เราก็ไม่ได้รู้ไงว่าตัวตุ๊กตาแต่ละคนเนี่ยนะว่ารัฐมนตรีแต่ละคนมันเป็นใครเป็นใครแต่ว่าถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยมีประเด็นไม่ค่อยมีข้อสงสัย อย่างน้อยข้อคอรหาตรงนี้จะไม่มี มันจะไม่มี โอเค คิดยังไงกับประโยคนี้ที่คุณผู้ชม จริง ๆ มีหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็อยากจะเปิดโอกาสให้คุณในฐานะที่คุณเป็นสสของพรรคประชาชน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เราเรียกได้ว่าวิกฤตจริงๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พรรคประชาชนถ้าได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศเนี่ยในฝั่งรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่เรามั่นใจได้แน่นอนคือเรื่องของความโปร่งใสทั้งในเรื่องของข้อมูลเรื่องของการจัดการกับไอ้โม่งเนี่ยเราก็ยืนยันมาตลอดครับว่าเราไม่มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนจริงๆและอีกหนึ่งอันครับคือเรากล้าใช้อำนาจในการที่จะออกมาตรการต่างๆเพื่อมาเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนการเถียงการเรื่องการออกภาษีลาภลอยการลดภาษีสรรพสามิตเนี่ยเวลาเราพูดเราหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆว่าเราจะมีการลดเราจะมีการออกมาตรการอย่างนี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน Work from home จะมาคู่กับเรื่องของค่าไฟที่มันจะลดลงนะครับรวมไปถึงมาตรการอื่นๆที่อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดค่าโดยสารสาธารณะเนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาชนก็ไม่หยุดแค่เรื่องนี้แน่นอนครับก็จะทำเต็มที่ครับผมคราวนี้มาต่อสู่คำถามที่เป็นคำถามหลักเลยมีหลายคนตั้งข้อสังเกตแม้แต่ตัวผมเองก็ถามหานะเพราะเราอยากรู้เหมือนกันว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยทำไมครั้งนี้ออกมาแบบเบาไม่เหมือนช่วงก่อนๆที่เวลามีข้อมูลที่เป็นข้อคอรหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเองหรือแม้แต่พวกผังต่างๆเนี่ยมันจะต้องออกมาระดมกันออกมาตัวจี๊ดๆของพรรคประชาชนต้องออกมาถล่มกันมาเป็นฉากๆแต่ครั้งนี้เราเหมือนไม่เห็นเป็นเพราะอะไรเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองผมปฏิเสธก่อนเลยว่าไม่จริงครับตอนที่เกิดวิกฤตเนี่ยคือวันที่28กุมภาพันธ์วันที่1กุมภาพันธ์เราก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่อง1มีนาคม1มีนาคม1มีนาคมเราก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้ไปแรกๆเลยแล้วกันว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นเรื่องของน้ำมันแพงมันจะเกิดขึ้นเรื่องของค่าไฟแพงมันจะตามมาแล้วถ้าจำได้เนี่ยเรื่องตอนอภิปรายวิกฤตน้ำมันเนี่ยครับเราก็มีการพูดถึงเรื่องของไอโม่งทั้ง5รายที่อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับตอนนี้เราเจอทั้งหมด4รายแล้วเนี่ยอีกอันนึงอาจจะยังไม่ได้ตรวจสอบก็ต้องติดตามกันต่อไปผมคิดว่าเราก็จริงจังในการเปิดเผยประเด็นแล้วก็ตั้งคำถามกับรัฐบาลให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมครับถามว่ามีการแบ่งบทกันเล่นไหมแน่นอนครับว่าพรรคประชาชนเนี่ยมีบุคลากรที่หลากหลายเราก็มีไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เดชรัตน์ที่ดูทางภาคการเกษตรใช่ไหมครับมีผมที่ดูในเรื่องของพลังงานรวมกับท่านอดีตสสอย่างคุณวรภพใช่ไหมครับเรามีการทำงานร่วมกันตลอดครับว่านโยบายในช่วงนี้มาตรการที่เกิดขึ้นควรจะมีอะไรบ้างมีการสื่อสารมีการตั้งวอลลุ่มกันภายในพรรคว่าถ้าเราจะทำงานขับเคลื่อนในเชิงประเด็นชี้นำสังคมเนี่ยเกี่ยวข้องกับวิกฤตครั้งนี้ควรจะทำอะไรบ้างแกนนำของเราไม่ว่าจะเป็นคุณรังสิมันต์โรมไม่ว่าจะเป็นคุณวีรยุทธ์การชูชัดหรือแม้กระทั่งคุณใหม่สิริกัญญาเนี่ยก็ได้มีการออกรายการอย่างต่อเนื่องครับผมแต่มันพลังคือโมเมนตัมรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงเท่าช่วงก่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตอนนู้นของกัมพูชาหรือแม้แต่กระทั่งพวกสแกมเมอร์ต่างๆใช่ไหมฮะมันจะออกมารุนแรงประกันสังคมอย่างเงี้ยออกมารุนแรงมากๆเลยหมายถึงว่าเวลารุนแรงความหมายคือโมเมนตัมมันใหญ่แล้วมันจี้จุดตรงเป๊ะ1 2 3 4มันทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยแต่เหมือนครั้งนี้มันเหมือนไม่โมเมนตัมนั้นมันเหมือนไม่ค่อยเกิดหรือเปล่าอันนี้คือตั้งข้อสังเกตนะเพราะว่าเราก็อยู่สื่อแล้วก็น้องๆทีมงานเราก็คอยมอนิเตอร์มันไม่มีโมเมนตัมตรงนั้นผมว่าโมเมนตัมของทิศทางเรื่องวิกฤตน้ำมันครั้งนี้มันใหญ่กว่าพรรคผมไปแล้วมันเป็นเรื่องโมเมนตัมของทั้งสังคมที่เราจับตากันร่วมกันใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้มีข้อมูลอันไหนอันใหม่เข้ามาเนี่ยทุกคนช่วยกันเสริมและตั้งคำถามไปที่รัฐบาลอันนี้ผมคิดว่าเป็นภาพที่ดีกับการเมืองไทยมากกว่านะว่าทุกคนช่วยกันตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลพรรคการเมืองอาจจะเป็นคนแค่จุดประเด็นชี้นำใช่ไหมครับแต่มันคือการดึงคนเข้ามามีส่วนร่วมในภาคการเมืองแล้วก็เช็คเสนอแนะรัฐบาลได้มากขึ้นครับผมหรือว่าคดีความทำให้พวกคุณขยาดหรือเปล่าไม่กล้าที่จะแบบไปเต็มที่
อันนี้พูดถามตรงๆแบบชาวบ้านคือไม่รู้นะหมายถึงคดีความรวมๆนะโดยรวมไม่ได้เจาะจงว่าคดีอะไรยังไง ผมว่าเรื่องนั้นไม่เคยเป็นประเด็นของเราเลยครับ ส่วนตัวผมเองทุกท่านก็น่าจะรู้กันดีว่าได้รับการฟ้องร้องนะครับ100 ล้านบาทก็ไม่เคยเป็นประเด็นในการอภิปรายของผม หรือในการทำงานของผม ไม่เคยเป็นอุปสรรคในเรื่องนี้ครับ ยืนยันครับโอเคไหมทีมงานก็จบมีคอมเมนเตอร์มีคนคอมเมนต์เข้ามาใช่ไหมบอกว่าที่พรรคประชาชนแบบเงียบๆไปเพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับสถานการณ์ที่1และเลือกตั้งผลการเลือกตั้ง2อาจจะมีประเด็นเรื่องของคดีที่ค้างคาอยู่กับ44สสหรือเปล่าอันนี้คุณเทพจะวิเคราะห์หน่อยไหมเป็นไปได้ไหม คืออย่างนี้ผมคิดว่าบังเอิญว่ามันเป็นเรื่องน้ำมันวิกฤตน้ำมันวิกฤตพลังงานเนี่ยมันเป็นวิกฤตที่ได้รับการกระทบมาจากสงครามอิหร่านกับอเมริกาและมันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วคนมันก็สนใจเรื่องสงครามเนี่ยมากแล้วก็ประกอบกับผลของการสงครามมันกระทบมาอย่างเรื่องพลังงานและความเดือดร้อนของประชาชนแล้วมันก็เป็นความเดือดร้อนของประชาชนทั้งประเทศรวมทั้งหมดแล้วก็ประชาชนทุกคนที่เดือดร้อนก็แสดงออกมาหมดเหมือนกับทุกคนเนี่ยเป็นอินฟลูเองเป็นตัวละครเองหมดมันเลยทำให้มันไปกลบกระแสของฝ่ายการเมืองไม่ใช่เฉพาะพรรคส้มนะผมว่าทุกพรรคมันก็เลเวลมันก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกันในการเคลื่อนไหวคราวนี้หลักเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยสื่อก็มันจะเห็นจากพวกสื่อโซเชียลเป็นส่วนใหญ่ความเดือดร้อนนะเกิดขึ้นจากตรงนี้มันเลยทำมาให้บทบังฝ่ายการเมืองเหมือนว่าฝ่ายการเมืองไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เล่นเอาจริงเอาจังนะครับกับ2เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็จะทำให้แน่นอนที่สุดแหละผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยกองเชียร์ส้มพรรคส้มคาดหวังนะฮะคาดหวังว่าเพราะโพลมันมาที่1มาโดยตลอดก็คาดหวังว่าคงจะประสบความสำเร็จคงจะได้อันดับหนึ่งเป็นการรัฐบาลนะคงจะได้อันดับหนึ่งหรือไม่ก็คะแนนมันก็คงจะดีกว่านี้แต่ว่าพอผลออกมาแบบนี้มันก็ช็อกอะใช่ไหมล่ะมันช็อกนะครับ3เนี่ยผมก็คิดว่าผลของการที่โดน44เนี่ยที่มันมาประดังเข้ามาในตอนนี้พอดีเนี่ยมันจะถามว่ามีผลไหมอาจจะไม่มีผลแต่ว่าผมว่าทำให้คนของพรรคส้มเนี่ยเสียสมาธิไม่ถึงว่าเคลมไม่ถึงว่าห่อเหี่ยวหมดกำลังใจนะแต่ผมว่ามันต้องเสียสมาธิเพราะอะไรเพราะว่าโห44 สสมันเป็นเดิมพันชีวิตทางการเมืองนะมันเหมือนประหารชีวิตทางการเมืองนะคุณถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะแล้วคนก็ระดับคีย์แมนหมดทุกคนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมก็คิดว่าทำให้มันเขาเรียกว่าละลังทำให้มันเดินไม่เต็มสูบเดินไม่เต็มสูบอาจารย์ศิโรสั้นๆคิดว่าไงครับผมว่าก็อย่างที่พี่เทพไทยพูดแล้วก็หลายคนเห็นนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันมีคนพูดกันเยอะนะครับมันแตกสมมติอย่างเรื่องประกันสังคมเนี่ยจะเห็นว่าพรรคอื่นเนี่ยไม่มีใครพูดเลยเพื่อไทยประชาธิปัตย์อะไรไม่มีใครพูดเลยแต่ว่าเรื่องพลังงานเนี่ยประชาธิปัตย์ก็พูดนะครับคุณพีรพันธ์ก็พูดเพราะฉะนั้นพอมันเป็นเรื่องที่มีคนพูดเยอะเนี่ยนะครับสปอตไลท์มันก็กระจายอันที่2ผมว่าก็ต้องยอมรับว่าผมคิดของผมอย่างนี้ว่าพรรคประชาชนเองเขาก็รู้ว่าโอกาสที่มันจะเกิดคดี44 สสนะครับมันรุนแรงขนาดไหนแล้วก็ต้องมีการปรับตัวนะครับผมว่าเวลาคนถามว่าเอ๊ะทำไมรอบนี้พวกตัวท็อปของพรรคอย่างเช่นอย่างคุณโรมหรืออย่างคุณหมายไม่ออกมาพูดเนี่ยผมคิดว่าพรรคเขาก็คงต้องผลักให้คนอื่นออกมาพูดเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่าอย่างคุณสุประโชติเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนใหม่คนก็ยังไม่รู้จักคุณสุประโชติเนี่ยเขายังไม่แมสต้องพูดตามความจริงเพราะว่าตัวละครหลักที่พรรคจะใช้ทำเรื่องพลังงานคือคุณเติ้ลวรภพมันตอนนี้คุณเติ้ลก็ไม่ได้ลงบัญชีรายชื่อคุณสุประโชติก็เป็นคนเดียวในพรรคที่ตามเรื่องพลังงานแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับในการที่ทำให้คนเห็นว่าเมื่อคุณนึกถึงพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเมื่อคุณนึกถึงคนที่พูดเรื่องพลังงานเนี่ยมันมีคนเช่นนี้อยู่ในตลาดของการพูดเรื่องพลังงานด้วยเขาคือสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดการพูดเรื่องพลังงานก็ต้องให้เวลาครับได้ครับเราน้องยังเด็กอยู่ครับเพิ่งเข้ามาพูดเลยครับแต่ดีนะคุณอายุเท่าไหร่ปีนี้33น้องยังใหม่อยู่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ให้โอกาสต้องให้โอกาสผมยืม2 ปี35เป็นรัฐมนตรีเขาจะผมว่ายืมให้เขายืมแล้วพี่จะเหลือเท่าไหร่พี่ก็55ผมก็เหลือแค่40 กว่าก็โอเคยังพอเป็นได้คุณผู้ชมสั้นๆฮะ ในเรื่องร้ายๆก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดแต่เรื่องไม่ดีนะครับคุณผู้ชมเรื่องดีคืออะไรอย่างนี้คุณผู้ชมฟังนะครับสภาพัฒน์และ BOI นะฮะระบุว่าอาเซียนและไทยครับ
กำลังเป็นภูมิภาคที่เนื้อหอมที่สุดจากการย้ายฐานการผลิตเพื่อเลี่ยงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยมีกลุ่มนักลงทุนต่างชาติย้ายฐานการผลิตเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงกลุ่มเศรษฐีตะวันออกกลางฟังนะฮะเริ่มเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทย เพื่อกระจายความเสี่ยงและแสวงหาความมั่นคงแล้วนะครับเมื่อเช้าผมมีโอกาสอ่านข่าวจาก e-finance ไทยนะฮะรายงานว่ากลุ่มบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกจากสหรัฐจีนและสิงคโปร์นะครับกำลังหลั่งไหลเข้ามาตั้งฐาน Data Center และระบบคลาวด์ในประเทศไทยนะครับเพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลและเทคโนโลยี AI ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีคุณผู้ชมครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าชะล่าใจเพราะสภาพัฒน์ก็บอกว่าไทยต้องเร่งปรับปรุงขีดความสามารถในการแข่งขันเนื่องจากว่า GDP ไทยเติบโตช้ากว่าเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและอินโดนีเซียนะครับแล้วถ้าท่านได้ติดตามข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Microsoft ก็เท่าเป็นเบอร์2จริงๆก็เบอร์2ของ Microsoft อ่ะมาพบท่านนายกนะฮะและได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับสื่อและเงินการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะฮะอันนี้ก็คือได้ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเรากำลังเนื้อหอมคือเรามีครบอ่ะใช่ไหมคุณสุประโชติเรามีทั้งทะเลทั้งภูเขาทั้งธรรมชาติใช่ไหมฮะเรามีทุกอย่างทรัพยากรต่างๆเพราะฉะนั้นเราความเป็นมิตรของเราอีกคนเราอีกถูกไหมครับคนไทยก็น่ารักถูกต้องไหมฮะเราก็มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เขาอยากจะมาตั้งในประเทศไทยแต่เราก็ไม่ประมาทเราก็ต้องลุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมฮะทางทีมงานมีคลิปที่ผมถามทิ้งท้ายผมถามว่าดร.โลพงษ์ที่อิหร่านนะครับเติมน้ำมันลิตรละเท่าไหร่ผมให้ทายอ่ะพี่คิดว่าลิตรละเท่าไหร่ครับที่อิหร่าน10ไม่เกิน12 บาท12 บาทอาจารย์20 บาท20 บาทผมว่าไม่เกิน20 บาทเหมือนกันไม่เกิน20 บาทคุณผู้ชม คุณผู้ชมมีการคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะก่อนหน้านี้5 บาทแหละ7 บาทบ้างแหละนะฮะบาทนึงบ้างแหละแล้วก็มี10 บาทอะไรมี11 บาทบ้างแหละเหรอ11 12 บาทคอมเมนต์กันเข้ามาผมจะจบท้ายด้วยคลิปนี้ส่วนผมแหละครับปล่อยเสียงก่อนนะปล่อยอาจารย์เรือพงศ์ก่อนนะแล้วกลับมาสรุปโหวตงั้นไปดูนะฮะว่าผมว่าผมรู้คำตอบแล้วไงมันไม่แฟร์ที่ผมจะตอบผมคิดว่าผมรู้คำตอบแล้วผมคิดว่าผมรู้คำตอบแล้วคุณโอ้โหก็ผมรู้ก่อนแล้วผมจะไปตอบทำไมล่ะตอบมันก็ไม่แฟร์ตอบก็ถูกดิเมนตอบถูกแล้วทำไมอ่ะผมอยากจะรู้ว่าคุณตอบถูกหรือตอบผิดไงผมอยากจะรู้คุณตอบถูกตอบผิดทีมงานบอกว่าพี่มึงเมื่อไหร่จะจบรายการเนี่ยผมรอพี่จบรายการเมื่อแต่20 นาทีที่แล้วเนี่ยรอดูคลิปอยู่เนี่ยเอาเลยดูคลิปครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาเติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าราคาน้ำมันที่นี่เท่าไหร่ทั้งหมดคือ30 ลิตรนะครับเป็นเงินตรงนี้นะฮะ 45,000 โตมานเดี๋ยวเรามาดูเรทวันนี้นะครับว่าราคาโตมานที่เขาซื้อขายกันวันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับนี่คือไทยแลนด์นะฮะเรทวันนี้คือ 4,804 1,500 โตมานหาร4804 6 ลิตรละ31 สตังค์เมื่อกี้ผมเติมไป30 ลิตร31 สตังค์เป็นเงิน 9.3 บาท30 ลิตรครับน้ำขวดนี้1 ลิตรครึ่งราคาอยู่ที่ 25,000 โตมานลิตรครึ่งตกอยู่ที่ 5.2 บาทเท่ากับว่าลิตรหนึ่งน้ำอยู่ที่ราคา 16,000 โตมานหาร4804 เท่ากับน้ำลิตรละ 3.3 บาทในขณะที่น้ำมันลิตรละ31 สตังค์ประเทศอิหร่านไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันที่ผมเข้าไปเมื่อสักครู่ก็ไม่มีคิวอะไรเลยนะครับราคาน้ำมันก็ถูกถ้าเกิด60 ลิตรก็อยู่ที่ประมาณ18 บาทโอกาสอย่างนี้ไม่มีที่ใดในโลกทุกวันนี้อิหร่านราคาน้ำมันถูกที่สุดในโลกผิดหมดคุณ12 บาท12 บาทอาจารย์บอกไม่เกิน20นี่คุณสมชายบอกไม่เกิน20แต่ผมใกล้สุดไงเอาใกล้เคียงเขาจะเป๊ะผมไม่ใหม่ไม่ได้หมอดูนะคุณโอเคแต่คุณทายบอกว่าทายแบบหมอดูเนี่ยถ้า3 คนโอเคใกล้ผมใกล้เคียงที่สุดใช่ไหมให้เขาหน่อยนี่เทียบไทยไข่กระดกนะเขาช้ำมาเยอะวันนี้ให้เขาหน่อยเก่งลิตรละ30 สตางค์คุณผู้ชมใช่ไหมลิตรละ30 สตางค์ของเราลิตรละเท่าไหร่ดีเซล50 บาทมาดูผลโหวตกันหน่อยฮะคุณผู้ชมแล้วคุณดูน้ำเนี่ยน้ำเขาเท่าไหร่น้ำแพงกว่าแล้วน้ำมันเราเท่าไหร่น้ำเขายังถูกกว่าเราอีกเข้าใจแล้วทำไมทรัมป์อยากยึดอิหร่านนั่นไงไปดูผลโหวตกันหน่อยคุณผู้ชมผมถามว่าคุณเห็นใจรัฐบาลนายกหนูที่พยายามแก้วิกฤตพลังงานไหม
เห็นใจ 7%ค่อนข้างเห็นใจ 6%ไม่ค่อยเห็นใจ 17%ไม่เห็นใจสักนิด17%กับไม่เห็นใจสักนิด 70% เครียดเลย เห็นใจที่ 13%เนาะโอเคครับขอให้ทุกท่านมีความสุข มากกว่านี่หนูมากกว่านิดาโพอีกเหรอเนี่ยโอ้โหนิดาโพ คนโหวตเข้ามาประมาณ 9,000 กว่าโหวตนะครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวก่อนนะพอดีทีมงานบอกว่าให้ผมเขียน ยังมีอีกเหรอ ไม่เป็นไรเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน เอา เอาเถอะพอพอ ต่อได้ต่อมีเปล่าเดี๋ยวประเด็นนี้ครบ สวัสดีครับ ไม่ประเด็นอิหร่าน ได้ รอให้ ขอ เขา รอพรุ่งนี้อ่ะ รอให้เขาลบ อ๋อโอเค แล้ว โอเค ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เส้นตายเป็นพรุ่งนี้ไงของโดนัลด์ทรัมป์เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าแล้วกัน อ่ะ ยาวเกินไปละ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่เดชไทยขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับลาไปก่อนครับตกไม่เถียงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ